ชีวิตคน400,000 คนถูกฝังทั้งเป็นภายใต้คำสั่งของชายเพียงคนเดียว จากสุดยอดตำราพิชัยสงครามสู่โศกนาฏกรรมที่ทำให้แคว้นเจ้าสูญสิ้นชายชะกันไปทั้งแผ่นดิน ทำไมคนเก่งทฤษฎีถึงนำพาประเทศไปสู่ความพินาศ นี่คือสงครามที่เลือดเย็นที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ โดย Timeless Epic ถอดรหัสมหากาพย์ EP 29 เทพเจ้าแห่งสงคราม ไปฉี่ และโศกนาฏกรรมฉางผิง ฝังทหารทั้งเป็น 400,000 นาย ท่านผู้ฟังครับ หากเราจะเปรียบเทียบหน้าประวัติศาสตร์ในยุคจ้านกัวเป็นเสมือนกระดานหมากรุกขนาดยักษ์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราได้เห็นการวางหมากที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม การชิงไหวชิงพริบทางการทูต และการหักหลังอันเจ็บปวดมานักต่อนัก แต่สิ่งที่กำลังจะก่อตัวขึ้นนับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป มันจะไม่ใช่เพียงแค่การเดินหมากเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันคือการเปิดฉากพายุเลือด ลูกที่ใหญ่ที่สุดหฤโหดที่สุด และทิ้งรอยแผลเป็นที่ลึกที่สุดไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ หลังจากที่มหาอำนาจแคว้นฉินภายใต้การนำของกษัตริย์เฉาเซียงหวังได้รับการปัดฝุ่นและลับเขี้ยวเล็บใหม่โดยสุดยอดกุนซืออย่างฟ่านซุยหรือที่ท่านผู้ฟังอาจคุ้นเคยในนามห่วมซุยยุทธศาสตร์หยวนเจียวจิ้นกงหรือตีใกล้ผูกมิตรไกลก็ได้ถูกนำมาใช้ขับเคลื่อนเครื่องจักรสังหารแห่งแคว้นฉินอย่างเต็มรูปแบบแคว้นฉินส่งราชทูตและแก้วแหวนเงินทองไปผูกมิตรกับมหาอำนาจทางตะวันออกอย่างแคว้นฉีและแคว้นฉู่เพื่อกล่อมให้พวกเขานิ่งหลับไหลจากนั้นกองทัพม้าเหล็กสีดำทะมึนของแคว้นฉินก็เบนเข็มทิศหันหน้าเข้าขย่ำเหยื่อที่อยู่ติดพรมแดนของตนเองทันทีและเป้าหมายที่โชคร้ายที่สุดที่ต้องรับแรงกระแทกเป็นด่านแรกก็คือแคว้นหานแว่นแคว้นที่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างแคว้นฉินและแผ่นดินตงง้วนครับแคว้นหานในเวลานั้นเป็นแคว้นที่เล็กและอ่อนแอที่สุดในบรรดา7มหาอำนาจแต่ทว่าภูมิประเทศของแคว้นหานกลับมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ระดับชี้เป็นชี้ตายโดยเฉพาะอย่างยิ่งดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือของแคว้นซึ่งมีชื่อเรียกว่าซ่างตังหรือเสียงตงในสำเนียงแต้จิ๋วท่านผู้ฟังลองหลับตาจินตนาการถึงเทือกเขาสูงตระหง่านที่สลับซับซ้อนทอดยาวจรดเส้นขอบฟ้าดูนะครับซ่างตังเป็นดินแดนที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงห้อมล้อมไปด้วยประการธรรมชาติอันสูงชันหากแคว้นใดได้ครอบครองซ่างตังก็เปรียบเสมือนได้ยืนอยู่บนหลังคาบ้านของแผ่นดินตงง้วนสามารถมองลงมาเห็นความเคลื่อนไหวของแคว้นเจ้าแคว้นเว่ยและแคว้นหานได้อย่างทะลุปลุกโปร่งและสามารถส่งกองทัพลงจากเขาเพื่อโจมตีเมืองต่างๆเบื้องล่างได้อย่างง่ายดายราวกับสายน้ำที่ไหลบ่าลงจากยอดเขาแคว้นฉินตระหนักถึงความสำคัญของจุดยุทธศาสตร์นี้ดีครับฟ่านซุยจึงเสนอให้กษัตริย์ฉินส่งสุดยอดขุนพลนำกองทัพเข้าตีตัดเส้นทางคมนาคมของแคว้นหานขบวนทัพม้าเหล็กฉินบุกทะลวงราวกับลิ่มเหล็กที่ตอกลงไปกลางเนื้อไม้แบ่งแยกแผ่นดินแคว้นหานออกเป็น2 ซี่ตัดขาดเส้นทางเสบียงและการติดต่อสื่อสารระหว่างเมืองหลวงของแคว้นหานกับดินแดนซ่างตังโดยสิ้นเชิงบัดนี้ซ่างตังซึ่งมีเมืองหน้าด่านถึง17เมืองได้กลายเป็นเกาะร้างกลางพายุที่ถูกตัดขาดจากแผ่นดินแม่กองทัพแคว้นหานไม่สามารถส่งกำลังบำรุงหรือทหารรบขึ้นไปช่วยได้อีกต่อไปประชาชนและทหารในซ่างตังต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวท่ามกลางวงล้อมของค่ายทหารแคว้นฉินที่บีบแคบเข้ามาทุกขณะผู้ว่าราชการเมืองซ่างตังนามว่าเฝิงถิงหรือฮ่งเต็งยืนทอดสายตามองลงมาจากกำแพงเมืองที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาลมหนาวที่พัดกันโชกมาปะทะใบหน้าไม่ได้ทำให้เขาหนาวเหน็บเท่ากับภาพคบเพลิงนับแสนดวงของกองทัพฉินที่สว่างไสวอยู่เบื้องล่างเฟิงถิงรู้ชะตากรรมของตนเองและชาวเมืองดีว่าแคว้นหานได้ทอดทิ้งพวกเขาแล้วหากขัดขืนต่อไปเมื่อกำแพงเมืองแตกสิ่งที่รออยู่คือการถูกทหารฉินฆ่าล้างโคตรเพื่อนำหัวไปแลกรางวัลแต่ครั้นจะให้ยอมจำนนเปิดประตูเมืองก้มหัวเป็นที่ฆ่าแคว้นฉินเฟิงถิงและชาวเมืองก็รู้สึกรังเกียจและเครียดแค้นความโหดเหี้ยมของแคว้นฉินเกินกว่าจะทำใจยอมรับได้
ในห้วงเวลาแห่งความสิ้นหวังและจนมุมถึงขีดสุดนั่นเอง สมองของเฟิงถิงก็บังเกิดแผนการที่บ้าบิ่นล้ำลึก และเป็นแผนการที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล ท่านผู้ฟังครับ เมื่อคนเราถูกต้อนให้จนตรอก บางครั้งสัญชาตญาณเอาตัวรอดก็มักจะผลักดันให้เราทำในสิ่งที่โลกต้องตะลึง เฟิงถิงคิดในใจว่า ในเมื่อแคว้นหานปกป้องพวกเราไม่ได้ และเราก็ไม่มีวันยอมเป็นทาสของแคว้นฉิน เช่นนั้น เราก็จะขอเอาผืนแผ่นดินสร้างต่างทั้ง 17 เมืองนี้ ไปยกใส่พานถวายให้กับแคว้นเจ้าเสียเลย นี่คือการวางหมากภูมิรัฐศาสตร์ที่อันตรายที่สุดครับ เฟิงถิงรู้ดีว่าแคว้นเจ้าเป็นมหาอำนาจทางการทหารทางตอนเหนือ เป็นแคว้นเดียวที่มีกองทัพม้าและพลธนูที่แข็งแกร่งพอจะต่อกรกับแคว้นฉินได้ หากเขายกสร้างต่างให้แคว้นเจ้า กษัตริย์แคว้นเจ้าย่อมต้องส่งกองทัพมาปกป้องดินแดนผืนใหม่นี้อย่างแน่นอน และเมื่อนั้นแคว้นฉินที่กำลังจะอ้าปากนับเหยื่อก็จะต้องปะทะกับแคว้นเจ้าโดยตรง แผนการของเฟิงถิงคือการยืมดาบฆ่าคน หรือการดึงมหาอำนาจอีกขั้วหนึ่งเข้ามารับเคราะห์แทนตนนั่นเอง ม้าเร็วของเฟิงถิงควบตะบึงฝ่าความมืดและหุบเขาอันสลับซับซ้อน มุ่งหน้าสู่นครหานต่าน เมืองหลวงของแคว้นเจ้า พร้อมกับศาลยอมจำนนและตราประทับเจ้าเมืองทั้ง 17 เมืองของสร้างตัง เมื่อศาลฉบับนี้ถูกเปิดอ่านกลางท้องพระโรงของราชสำนักแคว้นเจ้า บรรยากาศก็ตกอยู่ในความเงียบงันที่แฝงไปด้วยความตื่นตะลึงระคนตื่นเต้น กษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังผู้ประทับอยู่บนบัลลังก์ทรงเบิกพระเนตรกว้าง พระทัยเต้นระส่ำด้วยความโลภที่พุ่งทะยานขึ้นจนยากจะระงับ พระองค์ทรงไม่คาดฝันมาก่อนว่าจู่ๆจะมีลาภลอยก้อนมหึมาตกลงมาจากฟากฟ้า ดินแดนยุทธศาสตร์ที่แคว้นเจ้าใฝ่ฝันอยากได้มาตลอด บัดนี้กำลังถูกนำมาประเคนให้ถึงหน้าประตูบ้าน โดยไม่ต้องสูญเสียทหารแม้แต่คนเดียว ทว่าในราชสำนักย่อมมีทั้งผู้ที่ถูกความโลภบังตา และผู้ที่มีสติปัญญาอย่างรู้ถึงหายนะ กษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังทรงเรียกประชุมขุนนางชั้นผู้ใหญ่เป็นการด่วน เพื่อหารือว่าจะรับหรือไม่รับดินแดนสร้างต่างแห่งนี้ ผู้ที่ก้าวออกมาแสดงความเห็นคัดค้านเป็นคนแรก คือผิงหยางจวิน พระปิตุลาหรืออาของกษัตริย์ ซึ่งเป็นขุนนางอาวุโสผู้มากประสบการณ์ ผิงหยางจวินมีสีหน้าเคร่งเครียดก้าวออกมากราบทูลด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและเตือนสติว่าฝ่าบาทขอจงทรงไตร่ตรองให้จงหนักเถิดพะยะค่ะของฟรีไม่มีในโลกลาภลอยที่ปราศจากเหตุผลมักจะซ่อนเร้นภัยพิบัติอันใหญ่หลวงไว้เสมอ สร้างตั่งคือชิ้นเนื้อที่กองทัพฉินลงแรงลงทหารไปมากมายเพื่อหวังจะกลืนกิน บัดนี้แคว้นฉินปิดล้อมจนเกือบจะยึดได้อยู่แล้ว การที่เฟิงถิงนำสร้างตั่งมามอบให้เรา ก็เพื่อต้องการผลักภาระความแค้นของแคว้นฉินมาให้แคว้นเจ้ารับแทน หากเรายื่นมือออกไปรับชิ้นเนื้อก้อนนี้ ก็เท่ากับเราประกาศสงครามกับแคว้นฉินโดยตรง พยัคฆ์ราที่ถูกแย่งเหยื่อจากปากย่อมต้องบ้าคลั่งและหันมาฉีกกระชากเราอย่างแน่นอน แคว้นเจ้าของเราเพิ่งจะฟื้นตัวจากสงครามไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะชักศึกเข้าบ้านนะพะยะค่ะคำกราบทูลของผิงหยางจุบินนั้นเปี่ยมไปด้วยเหตุผลและตรรกะที่ถูกต้องที่สุดในทางรัฐศาสตร์ครับมันคือการประเมินความเสี่ยงที่ชัดเจนแต่ท่านผู้ฟังครับเมื่อมนุษย์ถูกความโลภเข้าครอบงำสมองส่วนตรรกะก็มักจะถูกปิดสวิตช์ไปโดยปริยาย กษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังทรงลังเลพระองค์หันพระพักไปทางขุนนางอีกท่านหนึ่งผู้มีอิทธิพลและบารมีสูงสุดในแคว้นเจ้าเขาคือผิงหยวนจุวินหนึ่งใน4คุณชายผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคผู้ซึ่งเราเคยเจาะลึกความใจกว้างแต่บางครั้งก็ตื้นเขินของเขาไปแล้วใน EP ก่อนๆผิงหยวนจุวินก้าวออกมาเบื้องหน้าด้วยท่าทีที่มั่นใจและเปี่ยมไปด้วยวิสัยทัศน์แห่งผู้ชนะเขามองข้ามคำเตือนของผิงหยางจุบินแล้วกราบทูลด้วยวาจาที่ปลุกเร้าความทะเยอทะยานขององค์กษัตริย์ให้ลุกโชนฝ่าบาทคำกล่าวของท่านผิงหยางจุบินก็มีส่วนถูกแต่เป็นการมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปพะยะค่ะฝ่าบาทลองตรึกตรองดูเถิดในยามปกติ
หากแคว้นเจ้าของเราต้องการยกทัพไปตีแย่งชิงเมืองเพียงแค่เมืองเดียวเราต้องสูญเสียทหารไปกี่หมื่นนายต้องเสียทองคำเป็นค่าเสบียงไปเท่าใดแต่นี่เมืองถึง17เมืองประชาชนนับแสนบนดินแดนหลังคาโลกที่อุดมสมบูรณ์กำลังยอมสวามิภักดิ์ต่อฝาบาทโดยที่เราไม่ต้องหลั่งเลือดเลยแม้แต่หยดเดียวนี่คือของขวัญที่สวรรค์ประทานมาให้ฝาบาทโดยแท้หากฝาบาทปฏิเสธก็เท่ากับขัดขืนบัญชาสวรรค์และจะกลายเป็นที่ขบขันของคนทั้งแผ่นดินนะพะยะค่ะพิงหยวนจวินยังคงเสริมความมั่นใจให้กษัตริย์อีกว่าส่วนเรื่องแคว้นฉินนั้นฝาบาทอย่าได้ทรงหวั่นเกรงให้มากไปเลยแคว้นเจ้าของเราก็เป็นมหาอำนาจทางทหารมีทหารม้าที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนเหนือมีกำแพงเหล็กที่พร้อมจะรับมือหากแคว้นฉินกล้าบุกมาเราก็จะใช้ชัยภูมิอันได้เปรียบของสร้างต่างนี่แหละเป็นหลุมฝังศพของพวกมันท่านผู้ฟังครับระหว่างคำเตือนเรื่องหายนะที่มองไม่เห็นกับคำป้อยหยอเรื่องดินแดน17เมืองที่จับต้องได้ท่านคิดว่ากษัตริย์ผู้มีความทะเยอทะยานจะเลือกทางไหนครับแน่นอนครับกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังทรงเลือกที่จะฟังคำของผิงหยวนเจ้าวินพระองค์ทรงปัดคำเตือนของผิงหยางเจ้าวินทิ้งไปและออกราชองค์การสายฟ้าแลบสั่งรับมอบดินแดนสร้างต่างเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นเจ้าเลยทันทีพร้อมกับทรงแต่งตั้งให้ผิงหยวนเจ้าวินนำทัพขนาดย่อมขึ้นไปรับมอบตราประจำเมืองและปลอบขวัญชาวเมืองสร้างต่างอย่างเป็นทางการการตัดสินใจครั้งนี้ของกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังและผิงหยวนเจ้าวินถือเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ผิดพลาดและราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์จีนเพราะมันคือการจุดชนวนระเบิดมรณะที่จะฆ่าชีวิตชายชะกันชาวเจ้าไปจนเกือบหมดแผ่นดินข่าวการรับมอบสร้างต่างของแคว้นเจ้าลอยตามลมไปถึงนครเสียนหยางเมืองหลวงของแคว้นฉินอย่างรวดเร็วทันทีที่กษัตริย์เฉาเซียงหวังและอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยได้รับทราบข่าวพระพักตร์ของกษัตริย์ฉินก็แดงก่ำด้วยความพิโรธสุดขีดจอกสุราในพระหัตถ์ถูกปาอัดกำแพงจนแตกกระจายแคว้นฉินสูญเสียหยาดเหงื่อและเสบียงอาหารมหาศาลปิดล้อมสร้างต่างมาอย่างเหน็ดเหนื่อยกัดเนื้อจนเกือบจะขาดเข้าปากอยู่แล้วแต่จู่ๆแคว้นเจ้าที่นั่งอยู่เฉยๆกลับยื่นมือมาชุบมือเปิบขโมยชิ้นเนื้ออันโอชะนี้ไปต่อหน้าต่อตาสำหรับพยัคฆ์ร้ายแห่งตะวันตกนี่คือการหยามเกียรติและท้าทายอำนาจที่ไม่อาจให้อภัยได้ฟ้านซุยผู้เป็นสถาปนิกแห่งยุทธศาสตร์ตีใกล้ยืนอยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ในตาของยอดกุนซือทอประกายความเหี้ยมโหดและเย็นเยียบเขากราบทูลองค์กษัตริย์ด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่หนักแน่นราวกับภูผาฝาบาทในเมื่อแคว้นเจ้าบังอาจขวางทางเดินของแคว้นฉินก็ถึงเวลาแล้วพะยะค่ะที่เราจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายจากการกลืนกินแคว้นหานมาเป็นการทุบทำลายแคว้นเจ้าให้แหลกละเอียดให้โลกได้รู้ว่าผู้ใดที่กล้าแย่งเหยื่อของแคว้นฉินจุดจบของพวกมันจะต้องถูกจารึกด้วยสายเลือดกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงพยักหน้าพระองค์ทรงออกราชองค์การประกาศสงครามเต็มรูปแบบกับแคว้นเจ้าทันทีกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินที่ตั้งค่ายล้อมสร้างต่างอยู่แล้วได้รับคำสั่งให้บุกทะลวงเข้าตีเมืองต่างๆในสร้างต่างอย่างบ้าคลั่งทหารฉินที่โกรธแค้นบุกตะลุยประดุจพายุคลั่งหมายจะยึดดินแดนที่ควรจะเป็นของพวกตนกลับคืนมาให้จงได้เมื่อเผชิญกับคลื่นสีดำของทหารฉินที่ถาโถมเข้ามากองกำลังที่หละหลวมของสร้างต่างและทหารยามของแคว้นเจ้าที่เพิ่งส่งมาถึงก็ไม่อาจต้านทานได้ประชาชนชาวสร้างต่างนับแสนคนต้องพากันอพยพทิ้งบ้านเรือนอุ้มลูกจูงหลานหนีตายฝ่าหิมะและลมหนาวล่าถอยลงมาจากภูเขาเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ของแคว้นเจ้าแคว้นเจ้าไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกต่อไปกษัตริย์เจ้าทรงตระหนักแล้วว่าพายุที่พระองค์ดึงดูดเข้ามาบัดนี้ได้ก่อตัวเป็นพายุทอร์นาโดที่พร้อมจะพัดทำลายทุกสิ่งพระองค์จำต้องส่งประการมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินออกไปตั้งรับความบ้าคลั่งของแคว้นฉินกษัตริย์เจ้าทรงมีรับสั่งแต่งตั้งยอดขุนศึกเท่าผู้ผ่านสมรภูมิ101ย่านน้ำผู้เป็นดั่งเสาหลักค้ำฟ้าของแคว้นเจ้านามว่าเหลียนผัวให้เป็นแม่ทัพใหญ่นำกองทัพทหารราบ
ทหารม้าและพลธนูนับแสนนายเคลื่อนทัพมุ่งหน้าสู่ตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บริเวณตีนเขาทางทิศใต้ของสร้างตังเพื่อสกัดกั้นการรุกรานของทัพฉินและตำบลเล็กๆแห่งนั้นเองครับท่านผู้ฟังที่จะกลายเป็นลานประหารที่สยดสยองที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์นามของสถานที่แห่งนั้นคือฉางผิงเมื่อขุนศึกเก๋าอย่างเหลียนพัวนำทัพไปตั้งค่ายประจันหน้ากับกองทัพอันดุดันของแคว้นฉินการประลองกำลังระหว่างประสบการณ์อันโชคโชนและความบ้าระห่ำของเครื่องจักรสงครามตะวันตกกำลังจะเปิดฉากขึ้นเหลียนพัวจะใช้ยุทธวิธีใดในการหยุดยั้งพยัคฆ์ร้ายที่กำลังกระหายเลือดและแคว้นฉินจะแก้เกมกำแพงเหล็กของแม่ทัพเฒ่าผู้นี้อย่างไรขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามปรมาจารย์ทางการทหารได้ในพาร์ท 2 ครับท่านผู้ฟังครับสายลมหนาวที่พัดกันโชกผ่านหุบเขาฉางผิงในเวลานั้นมันช่างเยือกเย็นและบาดลึกเสียจนทะลุผ่านชุดเกราะของเหล่าทหารหารดินแดนฉางผิงแห่งนี้มีภูมิประเทศที่ล้อมรอบไปด้วยเทือกเขาสูงชันและแม่น้ำสายยาวเป็นช่องแคบทางยุทธศาสตร์ที่เปรียบเสมือนประตูด่านหน้าของแคว้นเจ้าหากประตูบานนี้ถูกพังทลายลงกองทัพม้าเหล็กแคว้นฉินก็จะสามารถควบตะบึงเข้าสู่ที่ราบตอนกลางและมุ่งหน้าบดขยี้เมืองหลวงนครหานตาลได้อย่างไร้สิ่งกีดขวางชะตากรรมของแผ่นดินเจ้าทั้งแผ่นดินและชีวิตของประชาชนนับล้านบัดนี้ถูกนำมาวางแขวนไว้บนบ่าของชายชราผู้หนึ่งแม่ทัพใหญ่เหลียนพัวเหลียนพัวไม่ใช่ขุนศึกหนุ่มที่เลือดร้อนและบ้าบิ่นครับเขาคือเสาหลักแห่งแคว้นเจ้าเป็นยอดขุนพลผู้ผ่านการอาบน้ำร้อนน้ำเย็นในสมรภูมิรบมาอย่างโชคโชนยาวนานนับทศวรรษรอยยิ้มของเขาอาจจะดูใจดีแต่ภายใต้ดวงตาที่ฝ้าฟางตามกาลเวลานั้นซ่อนเร้นไปด้วยสติปัญญาและความเยือกเย็นระดับปรมาจารย์เขารู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับแคว้นฉินในยามนี้ไม่ใช่การรบเพื่อเกียรติยศหรือเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองแต่มันคือการรบเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์เมื่อกองทัพแคว้นเจ้านับแสนนายเดินทางมาถึงฉางผิงเหลียนพัวยังไม่ทันจะได้สั่งตั้งค่ายให้มั่นคงกองทัพแนวหน้าของแคว้นฉินภายใต้การนำของแม่ทัพดุดันนามว่าหวังเหอก็พุ่งทะยานเข้าโจมตีราวกับพายุครั่งทันทีท่านผู้ฟังต้องเข้าใจธรรมชาติของทหารแคว้นฉินก่อนนะครับว่าพวกเขาไม่ใช่ทหารธรรมดาแต่พวกเขาถูกหล่อหลอมมาด้วยกฎหมายที่เหี้ยมโหดของแคว้นฉินที่เรียกว่าระบบตัดหัวแลกยศทหารฉินทุกคนจะพกหัวศัตรูที่ตัดมาได้เหน็บไว้ที่เอวยิ่งตัดหัวได้มากยศถาบรรดาศักดิ์และที่ดินของครอบครัวก็จะยิ่งเพิ่มพูนดังนั้นทันทีที่เสียงกลองรบดังขึ้นทหารฉินจึงพุ่งเข้าหาศัตรูด้วยความหิวกระหายราวกับฝูงหมาป่าที่เห็นก้อนเนื้อพวกเขาไม่กลัวตายไม่ถอยหนีมีแต่จะพุ่งไปข้างหน้าเพื่อไขว่คว้าเกียรติยศการปะทะกันในช่วงแรกที่ฉางผิงจึงกลายเป็นฝันร้ายของแคว้นเจ้าครับทหารแนวหน้าของแคว้นเจ้าแม้จะมีความกล้าหาญและมีทักษะการรบที่ดีแต่เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความบ้าคลั่งไร้ขีดจำกัดของกองทัพฉินพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานแรงกระแทกได้ขบวนทัพของแคว้นเจ้าถูกฉีกกระชากกองสอดแนมถูกสังหารเรียบป้อมค่ายขนาดเล็กหลายแห่งที่เหลียนพัวส่งไปตั้งรับถูกทหารฉินบุกตะลุยเหยียบย่ำจนแตกพ่ายภายในเวลาเพียงไม่กี่วันเลือดของทหารเจ้าย้อมแผ่นดินฉางผิงจนแดงฉานแม่ทัพรองและนายกองของแคว้นเจ้าหลายคนต้องทิ้งชีวิตไว้ในสมรภูมิเสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะของทหารฉินดังกึกก้องข่มขวัญไปทั่วหุบเขาบรรยากาศภายในค่ายใหญ่ของแคว้นเจ้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและหวาดกลัวทหารหลายคนเริ่มเสียขวัญแม่ทัพในกองต่างพากันวิ่งเข้ามาในเต็นท์บัญชาการของเหลียนพัวคุกเข่าขอร้องให้แม่ทัพใหญ่ออกคำสั่งระดมกำลังพลทั้งหมดบุกสวนกลับไปเพื่อล้างแค้นและกู้หน้าให้กับกองทัพท่านแม่ทัพใหญ่ปล่อยไว้เช่นนี้ทหารของเราจะเสียขวัญจนหมดสิ้นนะขอรับขอให้ข้าน้อยนำทัพม้าออกไปบดขยี้พวกมันเถิด
ข้าน้อยยอมตายในสนามรบดีกว่าต้องมานั่งหดหัวดูพวกมันหยามเกียรติเรานายพลหนุ่มคนหนึ่งตะโกนด้วยความคับแค้นใจแต่ท่านผู้ฟังครับท่านคิดว่าปรมาจารย์อย่างเหลียนพัวจะบ้าจี้กระโดดลงไปเล่นตามเกมของศัตรูหรือครับเหลียนพัวนั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะแผนที่เขายกจอกน้ำชาขึ้นจิบอย่างเชื่องช้าสายตาของเขากวาดมองเหล่าขุนพลที่กำลังเดือดดาลก่อนจะวางจอกชาลงและด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจที่ไม่อาจขัดขืนพวกเจ้าคิดว่าการขี่ม้าออกไปตายอย่างโง่เขลาคือความกล้าหาญกระนั้นหรือเหลียนพัวตวาดเสียงต่ำทหารแคว้นฉินเดินทางมารอนแรมไกลนับพันลี้พวกมันมาพร้อมกับความหิวกระหายสิ่งที่พวกมันต้องการมากที่สุดคือการรบแตกหักให้จบลงโดยเร็วที่สุดหากเรานำกำลังทั้งหมดไปปะทะในทุ่งกว้างก็เท่ากับเราเอาเนื้อไปโยนเข้าปากหมาป่าแขวนเจ้าไม่ได้มอบกำลังพลนับแสนให้พวกเจ้ามาตายเพื่อสังเวยเกียรติยศส่วนตัวแต่แผ่นดินมอบหมายให้พวกเจ้ามารักษาประตูด่านให้คงอยู่ต่างหากเหลียนพัวลุกขึ้นยืนเดินไปที่แผนที่ภูมิประเทศของฉางผิงแล้วประกาศยุทธศาสตร์ที่จะทำให้กองทัพฉินต้องกระอักเลือดตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปข้าขอออกคำสั่งเด็ดขาดห้ามทหารหน้าไหนยกทัพออกไปปะทะกับแคว้นฉินในทุ่งกว้างโดยเด็ดขาดผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งแอบเปิดประตูค่ายออกไปรบข้าจะถือว่ามันผู้นั้นขัดคำสั่งกบฏและจะสั่งตัดหัวมันด้วยมือของข้าเองคำสั่งของเหลียนพัวเปรียบเสมือนน้ำเย็นจัดที่สาดกระเซ็นเข้าใส่กองไฟแม้บรรดาแม่ทัพรองจะอึดอัดและขัดใจแต่ก็ไม่มีใครกล้าขัดคำสั่งอาญาสิทธิ์ของขุนศึกเท่าผู้นี้วิธีแห่งชัยชนะของเหลียนพัวไม่ใช่การฟาดฟันแต่คือการแช่แข็งสมรภูมิรบครับเหลียนพัวได้เปลี่ยนสมรภูมิฉางผิงให้กลายเป็นไซต์ก่อสร้างขนาดมหึมาเขาสั่งให้ทหารจ้างนับแสนนายวางดาบและหอกลงแล้วหันมาจับจอบจับเสียมขุดคูน้ำที่ลึกและกว้างจนม้าศึกไม่อาจกระโดดข้ามได้เขาสั่งให้สร้างกำแพงหินและกำแพงดินอัดแน่นที่สูงตระหง่านทอดยาวไปตามแนวเทือกเขาและริมฝั่งแม่น้ำตั้งหอรบและป้อมธนูเรียงรายสลับซับซ้อนราวกับเขาวงกตท่านผู้ฟังต้องนึกภาพความอลังการของประการนี้ให้ออกนะครับมันไม่ใช่แค่ค่ายทหารธรรมดาแต่มันคือกำแพงเหล็กที่สร้างขึ้นปิดกั้นช่องเขาฉางผิงไว้ทุกเส้นทางหากกองทัพฉินต้องการจะบุกเข้ามาพวกเขาจะไม่ได้สู้กับคนแต่จะต้องสู้กับภูเขาสู้กับกำแพงและสู้กับหาฝนลูกธนูที่ยิงลงมาจากที่สูงโดยที่ทหารเจ้าแทบจะไม่ต้องเสียกำลังพลเลยเมื่อแม่ทัพหวังเหอของแคว้นฉินเห็นกำแพงเหล็กของเหลียนพัวตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเขาก็สั่งให้ทหารฉินบุกเข้าตีค่ายหลายต่อหลายครั้งแต่ทุกครั้งที่ทหารฉินพยายามจะปีนข้ามคูน้ำและกำแพงพวกเขาก็ต้องถูกลูกธนูและก้อนหินจากทหารเจ้าระดมยิงตกลงมาตายเกลื่อนกลาดอยู่หน้าค่ายกองทัพฉินที่เคยบุกทะลวงไร้พ่ายบัดนี้กลับต้องมาหยุดชะงักหัวแตกเลือดอาบอยู่หน้ากำแพงของขุนศึกเท่าหวังเหอหงุดหงิดจนแทบจะคลั่งเขารู้ดีว่าจุดอ่อนที่สุดของกองทัพฉินคือการส่งกำลังบำรุงแคว้นฉินอยู่ห่างไกลจากฉางผิงมากการจะขนส่งเสบียงอาหารมาเลี้ยงปากท้องทหารนับแสนนายผ่านเทือกเขาอันสลับซับซ้อนนั้นเป็นเรื่องที่สิ้นเปลืองงบประมาณมหาศาลหากปล่อยให้สงครามยืดเยื้อแคว้นฉินจะต้องล้มละลายจากค่าใช้จ่ายในการขนส่งเสบียงอย่างแน่นอนในขณะที่กองทัพของเหลียนพัวนั้นตั้งอยู่ใกล้กับบ้านของตนเองการส่งเสบียงจากนครหานตาลมาที่ฉางผิงนั้นทำได้ง่ายและรวดเร็วกว่ามากเหลียนพัวกำลังเล่นเกมสงครามพร่ากำลังโดยเป้าหมายหลักคือทำให้อีกฝ่ายอ่อนแรงลงจนไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้และยอมแพ้ไปเองเพื่อสูบเลือดสูบเนื้อแคว้นฉินให้แห้งตายไปเองหวังเหอจึงพยายามใช้ยุทธวิธียั่วยุทุกรูปแบบเพื่อบีบให้เหลียนพัวโกรธและยอมเปิดประตูค่ายออกมารบทุกๆวันหวังเหอจะสั่งให้ทหารฉินไปยืนตั้งแถวอยู่ที่หน้าค่ายของแคว้นเจ้าตีกลองรบดังกึกก้องแล้วตะโกนด่าทอเหลียนพัวโดยถ้อยคำที่หยาบคายและเหยียดหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายที่สุดไอ้แกเหลียนพัวเจ้ามันเป็นพวกขี้คลาตะขาวมุดหัวอยู่ในกระดองเหมือนเต่าหดหัว
หากเจ้าแน่จริงก็เปิดประตูค่ายออกมารบกับข้าสิวะหรือว่าเจ้าแก่จนเรี่ยวแรงจะจับดาบก็ไม่มีแล้วต้องพึ่งพากำแพงดินโง่ๆปกป้องชีวิตไปวันๆแขวนเจ้าสิ้นคนดีแล้วหรือไรจึงส่งคนขี้ขลาดเยี่ยงเจ้ามาเป็นแม่ทัพเสียงด่าทอดังก้องเข้าไปถึงในค่ายแขวนเจ้าทหารหนุ่มๆของเจ้าฟังแล้วก็กำหมัดแน่นกัดฟันจนเลือดซิบด้วยความคับแค้นใจพวกเขารู้สึกอัปยศที่ต้องมาทนฟังศัตรูหยามเกียรติแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของตนเองทุกวันทว่าปฏิกิริยาของเหลียนพัวล่ะครับขุนศึกเฒ่ากำลังนั่งเล่นกระดานหมากรุกกับรองแม่ทัพอยู่อย่างสบายใจในเต็นท์เมื่อได้ยินเสียงด่าทอแว่วมาเหลียนพัวก็เพียงแค่หัวเราะฮึ่ๆในลำคอแล้วสั่งให้ลูกน้องรินสุราให้ปล่อยให้พวกมันเห่าหอนไปเถอะเหลียนพัวกล่าวด้วยรอยยิ้มเยือกเย็นยิ่งพวกมันตะโกนด่าทอเสียงดังเท่าไหร่ก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่าพวกมันกำลังหวาดกลัวความพ่ายแพ้และกำลังจนตรอกมากเท่านั้นพวกเจ้าจงสั่งให้ทหารในค่ายกินให้อิ่มนอนให้หลับซ่อมแซมอาวุธและกำแพงให้แข็งแรงจัดการแข่งขันมวยปล้ำและเตะตะกร้อเพื่อคลายเครียดตราบใดที่เราไม่เปิดประตูออกไปพวกมันก็ทำได้แค่ยืนด่าจนคอแห้งตายอยู่หน้าค่ายนั่นแหละท่านผู้ฟังครับนี่คือสุดยอดของความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเหลียนพัวเปลี่ยนค่ายทหารให้กลายเป็นเมืองขนาดย่อมทหารเจ้ามีเวลาพักผ่อนมีเสบียงอาหารอุดมสมบูรณ์ขวัญกำลังใจเริ่มฟื้นฟูพวกเขาเริ่มเข้าใจในกุศโลบายของแม่ทัพเฒ่าและเปลี่ยนความโกรธแค้นให้กลายเป็นการนั่งดูศัตรูดิ้นทุรนทุรายด้วยความขบขันแทนเวลาล่วงเลยผ่านไปจาก1 เดือนเป็น2 เดือนจาก2 เดือนเป็นครึ่งปีจากครึ่งปีลากยาวกลายเป็นเวลาถึง3 ปีเต็มใช่ครับท่านผู้ฟัง3 ปีสมรภูมิฉางผิงกลายเป็นภาวะชะงักงันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคจ้านกัวกองทัพของทั้งสองมหาอำนาจที่มีกำลังพลรวมกันเกือบล้านนายต้องมาตั้งค่ายประจันหน้ากันโดยที่ไม่สามารถทำอะไรกันได้เลยแต่ภายใต้ความเงียบสงบหน้าค่ายนั้นสงครามเศรษฐกิจกำลังแผดเผาทั้ง2 แคว้นอย่างรุนแรงครับลองจินตนาการถึงชายชะกันนับแสนคนที่ต้องถูกเกณฑ์มาจับดาบแทนที่จะจับจิกจับไถนาไร่นาในแคว้นฉินและแคว้นเจ้าต่างถูกทิ้งร้างขาดแคลนแรงงานเพาะปลูกเสบียงอาหารที่สะสมไว้ในท้องพระคลังของทั้ง2 ประเทศเริ่มร่อยหรอลงไปอย่างน่าใจหายการส่งเสบียงผ่านเทือกเขาในฤดูหนาวและฤดูฝนทำให้เสบียงสูญเสียไประหว่างทางมหาศาลประชาชนในเมืองหลวงเริ่มอดอยากและอดครวญทั้งกษัตริย์ฉินและกษัตริย์เจ้าต่างกำลังนั่งอยู่บนกองไฟที่มองไม่เห็นทั้ง2 ฝ่ายต่างกำลังมีเลือดไหลซึมออกมาระหว่างที่ทำสงครามพร่ากำลังนี้หากใครสายป่านสั้นกว่าหรือใครหมดความอดทนก่อนประเทศของคนนั้นก็จะต้องล้มละลายในนครเสียนหยางเมืองหลวงของแคว้นฉินกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงกังวลพระทัยอย่างหนักการทำสงครามยืดเยื้อ3 ปีโดยไม่ได้รับชัยชนะทำให้ท้องพระคลังของแคว้นฉินแทบจะว่างเปล่าพระองค์ทรงเรียกอัครมหาเสนาบดีฟ้านซุยเข้ามาปรึกษาเป็นการด่วนท่านอาจารย์จางลู่กองทัพของเราติดลมอยู่ที่ฉางผิงมา3 ปีแล้วแม่ทัพหวังเหอไม่อาจตีฝ่ากำแพงเหล็กของเหลียนพัวได้เลยหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปแคว้นฉินของเรานี่แหละที่จะต้องล้มละลายเสียเองเราควรจะสั่งถอยทัพดีหรือไม่กษัตริย์ฉินตรัสด้วยความเหนื่อยล้าฟ้านซุยยืนนิ่งในตาของเขาหรี่แคบลงราวกับกำลังคำนวณหมากรุกกระดานสุดท้ายเขาสายหน้าอย่างช้าๆฝ่าบาทการศึกครั้งนี้คือการเดิมพันด้วยชะตากรรมของแผ่นดินหากเราถอยทัพในตอนนี้แคว้นฉินจะสูญเสียอำนาจบารมีและแคว้นเจ้าจะผงาดขึ้นมาเป็นเสี้ยนหนามที่ไม่มีวันถอนออกได้อีกตลอดกาลเราถอยไม่ได้พะยะค่ะแต่หวังเหอตีกำแพงเหล็กของเหลียนพัวไม่แตกแล้วเราจะทำเช่นไรกษัตริย์ฉินทรงขึ้นเสียงด้วยความร้อนรนมุมปากของฟ้านซุยกระตุกขึ้นเป็นรอยยิ้มที่เย็นเยียบที่สุดรอยยิ้มของบุรุษผู้เคยใช้จิตวิทยาหลอกลวงคนทั้งแผ่นดินมาแล้วฝ่าบาท
ในเมื่อเราใช้กำลังทหารพังกำแพงเหล็กจากภายนอกไม่ได้ เช่นนั้นข้าน้อยก็จะขอใช้สงครามข่าวลือทำลายกำแพงเหล็กนั้นจากภายในราชสำนักแคว้นเจ้าเสียเองพะยะค่ะวิกฤตการณ์กำลังจะพลิกผันอย่างรุนแรงแล้วครับท่านผู้ฟังเมื่อกำลังทหารทำอะไรเหลียนพัวไม่ได้สุดยอดกุนซืออย่างฟ้านซุยจึงนัดเอาวิชาข่าวลือออกมาใช้เพื่อลอบแทงข้างหลังขุนศึกเท่าแผนการอันเหี้ยมโหดนี้คืออะไรและใครคือหมากตัวสำคัญที่จะถูกดึงเข้ามาสู่สนามรบเพื่อทำลายกำแพงเหล็กนี้การก้าวขึ้นมาของแม่ทัพบนแผ่นกระดาษที่จะนำพาดินแดนเจ้าไปสู่ขุมนรกกำลังจะเปิดม่านขึ้นในพาร์ท 3 ครับท่านผู้ฟังครับ หากเราหลับตาลงแล้วนึกภาพสมรภูมิ สิ่งแรกที่เราได้ยินอาจเป็นเสียงดาบกระทบกัน หรือเสียงม้าศึกล้มตาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว อาวุธที่ทรงพรานุภาพที่สุด และปลิดชีพคนได้มากที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ไร้เสียง ไร้รูปร่าง สิ่งนั้นคือความหวาดระแวงในใจมนุษย์ครับ ตลอด3 ปีเต็มที่สมรภูมิฉางผิงปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกแห่งความตึงเครียดแม่ทัพเท่าเหลียนพัวได้สร้างกำแพงเหล็กแห่งการตั้งรับที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นยุทธวิธีที่ทำให้กองทัพฉินที่ดุดันราวหมาป่าต้องยอมจำนนต่อความอดทน ทว่าความสำเร็จบนสนามรบกลับกลายเป็นหายนะในท้องพระโรงณนครหานตาลกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังประทับอยู่บนบัลลังก์ด้วยดวงตาที่แดงก่ำและสภาวะจิตใจที่ถูกบีบคั้นทุกเช้าที่พระองค์ตื่นขึ้นสิ่งที่รออยู่คือรายงานยุ้งฉางที่ว่างเปล่าท้องพระคลังที่เคยเรืองรองด้วยทองคำบัดนี้กำลังมอดดับลงจากการต้องส่งเสบียงไปหล่อเลี้ยงปากท้องชายชะกัน400,000 คนโดยไม่ได้ชัยชนะกลับมาแม้แต่ครึ่งก้าว3 ปีแล้วที่เหลียงพัวเอาแต่มุดหัวอยู่ในกระดองเสียงตวาดของกษัตริย์เจ้าดังก้องเกลียวกราดไปทั่วท้องพระโรงความอดทนของพระองค์ขาดสะบั้นและในรอยปริร้าวแห่งความสิ้นหวังนี้เองครับมัจจุราชแห่งแคว้นฉินก็สบโอกาสแทรกซึมเข้ามาฟ้านซุยกุนซือตาเหี่ยวแห่งแคว้นฉินรู้อยู่เต็มอกว่าป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดมักพังทลายลงจากคนกันเองเขาไม่ได้ส่งทหารไปตีกำแพงเหลียนพัวแต่เขาส่งทองคำและข่าวลือลอบเข้าไปในนครหานตาลสายลับนับร้อยแฝงตัวในคราบพ่อค้าและนักปราชญ์หว่านสินบนให้ขันทีและขุนนางใกล้ชิดกษัตริย์เจ้าเพียงชั่วข้ามคืนข่าวลือมรณะก็ถูกจุดประกายและลุกลามไปทั่วตลาดและโรงเตี๊ยมรู้หรือไม่พวกทหารฉินหัวเราะเยาะพวกเราทุกวันพวกมันสมเพศที่แคว้นเจ้ามีแต่แม่ทัพแก่ขี้ขลาดอย่างเหลียนพัวสิ่งเดียวที่พวกฉินหวาดผวาจนตัวสั่นไม่ใช่ตาแก่เหลียนพัวหรอกแต่คือคุณชายเจ้าข้อต่างหากแค่ได้ยินชื่อเขาพวกฉินก็แทบจะเก็บเต็นท์หนีแล้วกษัตริย์เจ้าผู้ซึ่งกำลังหน้ามืดตามัวและหิวกระหายชัยชนะทรงรับเอายาพิษเคลือบน้ำตาลนี้เข้าสู่หัวใจอย่างเต็มใจพระองค์ทรงคิดเข้าข้างตัวเองว่าการเปลี่ยนม้ากลางศึกคือทางออกเดียวที่จะกอบกู้วิกฤตชาตินี้ได้แล้วชายหนุ่มที่ชื่อเจ้าข้อผู้นี้คือใครเขาคือบุตรชายของเจ้าเช่ออดีตยอดแม่ทัพผู้ล่วงลับเจ้าข้อเติบโตมาบนกองตำราพิชัยสงครามเขามีความจำที่เป็นเลิศท่องกลยุทธ์ของซุนวูได้ทุกบรรทัดครั้งหนึ่งเขาเคยเปิดฉากโต้วาทีกลศึกกับผู้เป็นบิดากลางโต๊ะอาหารด้วยฝีปากที่คมคายและทฤษฎีที่แพรวๆเจ้าข้อสามารถต้อนบิดาผู้ผ่านศึกโชคโชนจนมุมและเถียงไม่ออกผู้คนทั้งเมืองต่างยกย่องว่าเขาคืออัจฉริยะจุติลงมาแต่มีเพียงคนเดียวที่มองเห็นกลิ่นคาวเลือดที่ซ่อนอยู่ในตัวชายหนุ่มคนนี้และนั่นคือพ่อแท้ๆของเขาเองหลังจากแพ้โต้วาทีเจ้าเชอไม่ได้ยิ้มรับด้วยความภูมิใจเขากลับเดินไปหาภรรยาด้วยใบหน้าที่ซีดเผือดและทิ้งคำพยากรณ์ที่น่าขนลุกที่สุดเอาไว้ว่าสงครามคือความเป็นความตายคือเลือดเนื้อและเสียงโหยหวนแต่ลูกของเรากลับพูดถึงมันราวกับเป็นของเล่นเขามีแต่ความจองหองบนแผ่นกระดาษไร้ซึ่งความเคารพต่อชีวิตคน
หากวันใดกษัตริย์หลงผิดมอบป้ายอาญาสิทธิ์ให้เขา วันนั้นคือวันสิ้นชาติของแคว้นเจ้า แต่คำเตือนของคนตายไม่อาจฉุดรั้งคนเป็นที่กำลังบ้าคลั่งได้ กษัตริย์เจ้าออกราชองค์การปลดเหรียญพัวทันที และตั้งเจ้าข้อขึ้นเป็นแม่ทัพใหญ่ แม้แต่หลินเซียงหรูวีรบุรุษผู้เคยทวงหยกคืนจากแคว้นฉิน ซึ่งบัดนี้นอนป่วยหนักรอความตาย ก็ยังฝืนสังขารให้คนหามเข้าวังมากราบทูลคัดค้านทั้งน้ำตาฟาบาท เจ้าข้อเก่งแต่ต้มน้ำปิดฝาหม้อเขาพลิกแพลงไม่เป็น นี่คือการเอากระดาษไปกันไฟนะพะยะค่ะ แต่กษัตริย์เจ้าก็สะบัดหน้าหนี และแล้วฉากที่บีบคั้นหัวใจที่สุดก็บังเกิดขึ้น เมื่อราชองค์การไปถึงจวน มารดาของเจ้าข้อแทนที่จะยินดี นางกลับรีบสวมชุดกระสอบสำหรับไว้ทุกข์วิ่งฝ่าฝูงชนไปคุกเข่าโขกศีรษะหน้าพระที่นั่งจนเลือดสิบฟาบาทได้โปรดถอนคำสั่งเถิด ลูกชายหม่อมฉันไร้ความสามารถ นางร่ำไห้ กษัตริย์เจ้าทรงฉงนว่าเหตุใดแม่จึงขัดขวางความเจริญของลูก ตอนที่สามีหม่อมฉันเป็นแม่ทัพเขากินข้าวหม้อเดียวกับทหาร ทรัพย์สมบัติเขานำไปแจกจ่ายจนหมดสิ้น แต่ทันทีที่เจ้าข้อได้เป็นแม่ทัพเขาวางก้ามข่มเหงผู้อื่น ทรัพย์สินที่ฟาบาทประทานให้เขาก็สั่งให้เอาไปกุญแจขังไว้ในคลัง แล้วกว้านซื้อที่ดินเตรียมเสวยสุข พ่อลูกสายเลือดเดียวกัน แต่หัวใจต่างกันราวฟ้ากับเหว หากฟาบาทดึงดันจะส่งเขาไป หม่อมฉันขอสละสิทธิ์ความเป็นแม่ และขอละเว้นโทษประหาร7 ชั่วโคตรล่วงหน้าด้วยเถิด แม่แท้ๆยังมองเห็นความตายจึงต้องขอตัดขาด แต่มันก็ไม่อาจเปลี่ยนพระทัยกษัตริย์เจ้าได้ ภาพตัดมาที่สมรภูมิฉางผิง การเปลี่ยนถ่ายอำนาจเป็นไปอย่างเย็นชา ขุนศึกเท่าเหรียญพัวมองดูแม่ทัพหนุ่มที่สวมเกราะแวววาวด้วยสายตาที่ว่างเปล่า เขาส่งมอบป้ายอาญาสิทธิ์เก็บข้าวของอันน้อยนิดแล้วนั่งรถม้ากลับหานตาลอย่างเงียบเหงา ทิ้งชีวิตทหาร400,000 นายไว้เบื้องหลัง ทันทีที่เจ้าข้อขึ้นนั่งเก้าอี้เขาประกาศก้องอย่างลำพองใจหรือกำแพงขี้ขลาดของเหรียญพัวทิ้งให้หมดแขวนเจ้าเรามีทหารที่เก่งกล้าพรุ่งนี้รุ่งสางเราจะจัดทัพรุกบุกทะลวงบทขยี้พวกฉินให้ราบเหล่าทหารผ่านศึกได้แต่มองหน้ากันด้วยความสิ้นหวังพวกเขารู้ดีว่าความตายกำลังรออยู่หน้าค่ายขณะเดียวกันณราชสำนักฉินฟ้านซุยและกษัตริย์ฉินระเบิดเสียงหัวเราะอย่างสะใจเมื่อเห็นเหยื่อเดินเข้าสู่แดนประหารกษัตริย์ฉินทรงไม่รอช้าพระองค์งัดไพ่ตายที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดออกมาใช้ราชองค์การลับสุดยอดถูกส่งฝากความมืดไปยังค่ายทหารฉินกษัตริย์ฉินสั่งเปลี่ยนตัวแม่ทัพอย่างเงียบเชียบพร้อมคำสั่งอาญาสิทธิ์หากผู้ใดแพร่งพรายชื่อของแม่ทัพคนใหม่ให้ศัตรูรู้โทษของมันคือประหาร9 ชั่วโคตรทำไมถึงต้องปิดบังกันถึงเพียงนี้เพราะบุรุษผู้กำลังก้าวเท้าลงสู่สมรภูมิฉางผิงในเงามืดนั้นคือชายที่ไม่เคยรู้จักคำว่าแพ้คือปีศาจสงครามที่แผ่นดินจีนต้องจารึกชื่อเขาไว้ด้วยเลือดนามของเขาคือไปฉี่การปะทะกันระหว่างแม่ทัพกระดาษผู้จองหองกับอวตารมัจจุราชผู้เชี่ยวชาญการสังหารหมู่กำลังจะเปลี่ยนหุบเขาฉางผิงให้กลายเป็นนรกบนดินท่านผู้ฟังครับลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงยามวิกาลที่มืดมิดที่สุดของสมรภูมิฉางผิงท่ามกลางกระแสลมหนาวที่พัดโหยหวนผ่านช่องเขาค่ายทหารของแคว้นฉินซึ่งเคยมีบรรยากาศตึงเครียดและหงุดหงิดจากการตีกำแพงเหล็กของเหรียญพัวไม่แตกมานานถึง3 ปีบัดนี้กลับถูกปกคลุมด้วยความเงียบสงัดที่เย็นเยียบและน่าสะพรึงกลัวอย่างประหลาดมันเป็นความเงียบก่อนที่พายุไต้ฝุ่นลูกใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์จะถล่มลงมาที่หน้าประตูค่ายลับทางทิศตะวันตกรถม้าสีดำทะมึนคันหนึ่งแล่นฝ่าความมืดเข้ามาโดยไร้ซึ่งเสียงโห่ร้องต้อนรับไร้ซึ่งธงทิวเกียรติยศมีเพียงทหารองครักษ์ไม่กี่นายที่คอยคุ้มกัน
บุรุษผู้หนึ่งก้าวลงจากรถม้ารูปร่างของเขาไม่ได้สูงใหญ่เป็นยักษ์ปักหลั่นไม่ได้สวมเกราะทองคำที่ส่องประกายแสบตาเขาสวมเพียงชุดเกราะหนังสีดำเรียบง่ายทว่าทันทีที่สองเท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นดินของฉางผิงบรรดาแม่ทัพในกองของแคว้นฉินที่ยืนรอรับขบวนอยู่ต่างพร้อมใจกันซุดตัวลงคุกเข่าศีรษะก้มต่ำจนแทบจะจรดพื้นดินไม่มีใครกล้าแม้แต่จะช้อนสายตาขึ้นมองใบหน้าของเขาบุรุษผู้นี้ก้าวเดินอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคงทุกจังหวะฝีเท้าของเขาแผ่ซ่านรังสีอำมหิตที่หนาวเหน็บไปถึงกระดูกดำในตาของเขาเยือกเย็นและไร้ก้นบึ้งประดุจดวงตาของหมาป่าที่มองเห็นสรรพสิ่งเป็นเพียงก้อนเนื้อและซากศพเขาคือไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามมัจจุราชผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าพ่ายแพ้ผู้ซึ่งมือทั้งสองข้างฉโลมไปด้วยเลือดของศัตรูนับแสนชีวิตหวังเหอแม่ทัพใหญ่แคว้นฉินคนเดิมรีบคุกเข่าส่งมอบป้ายอายสิทธิ์และตราพยัคฆ์สั่งทัพให้กับไปฉี่ด้วยความสั่นเทาเจือด้วยความโล่งอกหวังเหอรู้ดีว่าภาระอันหนักอึ้มนี้ได้ถูกส่งมอบให้กับบุคคลเดียวในใต้ล่าที่สามารถจัดการกับมันได้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างไปฉี่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้อารมณ์ใดๆหวังเหอรีบกราบทูลรายงานอย่างละเอียดเรียนท่านแม่ทัพใหญ่บัดนี้สายลับแจ้งว่าแคว้นเจ้าได้ปลดเหรียญพัวกลับเมืองหลวงไปแล้วและส่งเจ้าข้อขุนศึกหนุ่มมาเป็นแม่ทัพใหญ่แทนทันทีที่เจ้าข้อมาถึงมันก็สั่งรื้อแนวกำแพงป้องกันและคูน้ำที่เหรียญพัวสร้างไว้ออกจนหมดสิ้นบรรดาแม่ทัพในกองเก่าถูกสั่งปลดและมันกำลังระดมกำลังพลทั้งหมดจากกระบวนทัพรุกเต็มรูปแบบเพื่อเตรียมเปิดฉากบุกทะลวงค่ายของเราในรุ่งสางพรุ่งนี้ขอรับมุมปากของไปฉี่กระตุกขึ้นเล็กน้อยมันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากความขบขันแต่เป็นรอยยิ้มของนายพรานที่เห็นเหยื่อเดินเข้ามาติดกับดักด้วยความโง่เขลาไปฉี่เดินเข้าไปที่กลางเต็นท์บัญชาการทอดสายตามองลงไปบนกระบะทรายที่จำลองสภาพภูมิประเทศของหุบเขาฉางผิงภูเขาสูงชันสลับซับซ้อนแม่น้ำที่คดเคี้ยวและที่ราบแคบๆที่ถูกขนาบด้วยหน้าผานี่คือภูมิประเทศที่เป็นดั่งปากถุงขนาดยักษ์เจ้าข้อไปฉี่พึมพำชื่อของศัตรูเด็กเมื่อวานซืนผู้ท่องจำตำราพิชัยสงครามได้ทุกตัวอักษรสินะมันจัดกระบวนทัพรุกตามหลักการของซุนบูหวังจะใช้กำลังพล400,000 นายบดขยี้เราด้วยคลื่นมนุษย์ช่างเป็นรูปแบบการรบที่งดงามและถูกต้องตามตำราเสียเหลือเกินไปฉี่เงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาทอประกายเหี้ยมโหดแต่ตำราพิชัยสงครามไม่ได้สอนวิชาความตายที่แท้จริงให้แก่มันบัดนี้ข้าจะสอนให้มันรู้เองว่าสมรภูมิเลือดไม่ใช่กระดานหมากรุกของเด็กเล่นไปฉี่หันกลับมาหาบรรดาแม่ทัพในกองที่คุกเข่าอยู่น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นคำสั่งอายสิทธิ์ที่เฉียบขาดและแม่นยำราวกับเครื่องจักรสังหารถ่ายทอดคำสั่งของข้าออกไปพรุ่งนี้รุ่งสางเมื่อกองทัพเจ้าเปิดฉากบุกให้ทหารแนวหน้าของเราเข้าปะทะเพียงแค่พอเป็นพิธีรบกระบวนท่าให้ดูสมจริงที่สุดจากนั้นให้แกล้งทำเป็นแตกพ่ายทิ้งอาวุธทิ้งเสบียงทิ้งค่ายแนวหน้าให้หมดแล้วถอยร่นหนีเข้ามาทางทิศตะวันตกถอยลึกเข้ามาจนถึงค่ายหลักของเราที่ตั้งอยู่ติดกับตีนเขาปี้เลยบรรดาแม่ทัพต่างเบิกตากว้างแกล้งแตกพ่ายงั้นหรือทหารฉินผู้หญิงทนงไม่เคยต้องวิ่งหนีศัตรูแต่ด้วยความยำเกรงในบารมีของไปฉี่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากทักท้วงไปฉี่ยังคงสั่งการต่อไปแผนการของเขาลึกล้ำและสลับซับซ้อนยิ่งกว่าตะข่ายดักนกหวังเหอขมวบทหารม้าเกราะเบาที่ปราดเปรียวที่สุดจำนวน 25,000 นายให้แก่เจ้าจุงลอบนำทัพม้าเหล่านี้อาศัยความมืดในคืนนี้อ้อมหลบไปซุ่มซ่อนตัวอยู่ตามหุบเขาทางปีกซ้ายและปีกขวาของทัพเจ้าจงจำไว้ห้ามส่งเสียงห้ามก่อกองไฟห้ามขยับตัวแม้แต่ก้าวเดียวจนกว่าข้าจะให้สัญญาณและเจ้าไปชี้หน้าแม่ทัพอีกคนหนึ่งขโมบทหารกล้าหน่วยทะลวงฟันจำนวน 5,000 นายให้แก่เจ้า
จงลอบไปซุ่มอยู่บริเวณเส้นทางลำเลียงเสบียงที่เชื่อมต่อระหว่างค่ายทัพเจ้ากับประตูช่องเขาภารกิจของพวกเจ้าทั้งสองทัพคือรอกระทั่งกองทัพหลักของเจ้าข้อไล่ตามทัพหน้าของเราจนถลำลึกเข้ามาในพื้นที่สังหารเมื่อนั้นพวกเจ้าจงพุ่งทะยานออกมาตัดขาดเส้นทางถอยหลังของพวกมันและแยกกองทัพหลัก400,000 นายออกจากกองเสบียงให้เด็ดขาดข้าจะขังพวกมันไว้ในหุบเขานี้และเปลี่ยนฉางผิงให้กลายเป็นสุสานไร้หลุมรุ่งอรุณของวันใหม่มาเยือนแสงอาทิตย์สีเลือดสาดส่องลงบนหุบเขาฉางผิงที่ฝั่งค่ายของกองทัพเจ้าเสียงแตรเขาสัตว์และเสียงกลองรบดังกึกก้องสะเทือนเลื่อนลั่นราวกับแผ่นดินจะปริแตกกองทัพเจ้าจำนวน400,000 นายซึ่งอัดอั้นมานานถึง3 ปีบัดนี้จัดกระบวนทัพรุกเต็มรูปแบบธงทิวสีแดงโบกสะบัดสุดลูกหูลูกตาณใจกลางกระบวนทัพเจ้าข้อขุนศึกหนุ่มหน้าหยกสวมชุดเกราะเกล็ดปลาที่ขัดเงาจนส่องประกายวาววับยืนตระหง่านอยู่บนรถม้าศึกคันงามประดุจเทพเจ้าที่ลงมาโปรดโลกเขามองดูกองทัพอันเกรียงไกรของตนด้วยความฮึกเหิมและหลงใหลในอำนาจทหารเจ้าทั้งหลายเจ้าข้อชักกระบี่ชูขึ้นฟ้าตะโกนก้องด้วยวาทศิลป์ที่ท่องจำมาจากตำราบัดนี้ถึงเวลาที่เราจะล้างอายเหรียญพัวมุดหัวมา3 ปีทำให้แคว้นเจ้าต้องเสื่อมเสียเกียรติยศแต่วันนี้ข้าจะนำพวกเจ้าเหยียบย่ำค่ายของทหารฉินให้ราบเป็นหน้ากลองบุกทะลวงฟันพวกมันอย่าให้เหลือแม้แต่ซากบุกเข้าไปเสียงโห่ร้องของทหารเจ้า400,000 นายดังก้องกังวานคลื่นมนุษย์พุ่งทะยานไปข้างหน้าประดุจเขื่อนแตกทหารราบตั้งโล่ทหารม้าควบตะบึงพลธนูระดมยิงหาฝนลูกศรพุ่งเข้าใส่ค่ายแนวหน้าของทัพฉินทหารฉินที่ค่ายแนวหน้าปะทะต้านทานอยู่เพียงชั่วครู่ก็เริ่มแสดงอาการปั่นป่วนธงรบหักโค่นทหารฉินทิ้งหอกทิ้งดาบหันหลังวิ่งหนีถอยร่นอย่างไม่เป็นขบวนทิ้งค่ายทิ้งเสบียงเอาไว้เกลื่อนกลาดภาพที่ทหารฉินวิ่งหนีหัวซุกหัวสุนทำให้เจ้าข้อหัวเราะร่วนออกมาอย่างบ้าคลั่งบนรถม้าศึกเห็นไหมเล่าทหารฉินที่ใครๆว่าเก่งกาจพอเจอการจัดทัพตามตำราซุนวูของข้าเข้าไปก็กลายเป็นแค่สุนัขขี้เรื้อนที่วิ่งหนีหางจุกตูดเหรียญพัวช่างโง่เขลานักที่กลัวพวกมันมาตั้ง3 ปีทหารไล่ตามมันไปอย่าให้พวกมันหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียววันนี้เราจะบุกทะลวงไปจนถึงนครเสียนหยางเลยท่านผู้ฟังครับตำราพิชัยสงครามซุนวูกล่าวไว้ว่าเมื่อศัตรูแตกพ่ายจงตามตีให้ราบคาบเจ้าข้อผู้ยึดติดกับตำราจนหน้ามืดตามัวจึงสั่งให้กองทัพทั้ง400,000 นายละทิ้งค่ายฐานที่มั่นละทิ้งขบวนเสบียงที่เคลื่อนตัวช้าและมุ่งหน้าไล่ตามทหารฉินไปอย่างสุดกำลังบรรดาแม่ทัพรองที่เคยผ่านศึกกับเหรียญพัวมาเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติพวกเขารีบควบม้าเข้ามาเทียบรถม้าของเจ้าข้อร้องกราบทูลด้วยความร้อนรนท่านแม่ทัพโปรดชะลอทัพด้วยเถิดทหารฉินแตกพ่ายง่ายดายเกินไปการถอยทัพของพวกมันแม้จะดูวุ่นวายแต่กลับมีทิศทางที่ชัดเจนพวกมันกำลังถอยร่นเข้าไปในช่องเขาปี้เลซึ่งเป็นพื้นที่แคบและมีภูเขาสูงขนาบ2 ข้างข้าน้อยเกรงว่านี่จะเป็นกลลวงล่อให้เราเข้าไปติดกับดักนะขอรับเจ้าข้อหันมาตวาดใส่หน้าแม่ทัพรองด้วยความโกรธจัดพวกเจ้าติดนิสัยขี้ขลาดมาจากไอ้แก่เหรียญพัวสินะศัตรูทิ้งอาวุธวิ่งหนีจนฝุ่นตลบขนาดนี้ยังจะมาคิดว่าเป็นกลลวงอะไรอีกพวกมันกลัวข้าจนหัวหดต่างหากหากใครกล้าพูดจาบั่นทอนขวัญกำลังใจทหารอีกข้าจะสั่งตัดหัวมันตรงนี้บุกต่อไปรุกคืบเข้าไปให้หมดคำเตือนที่ถูกต้องถูกปัดทิ้งด้วยอีโก้และความจองหองกองทัพเจ้า400,000 นายไหลทะลักเข้าไปในช่องเขาปี้เลราวกับสายน้ำที่ไหลลงสู่ก้นเหวลึกยิ่งบุกเข้าไปลึกเท่าไหร่ภูมิประเทศก็ยิ่งคับแคบหน้าผาสูงชันขนาบซ้ายขวาจนกองทัพไม่สามารถกางปีกจัดกระบวนทัพได้อีกต่อไปต้องเดินเบียดเสียดกันเป็นแนวยาวและเมื่อขบวนทัพหน้าของเจ้าข้อ
ไล่ตามทหารฉินมาจนถึงสุดปลายช่องเขา ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าก็ทำให้รอยยิ้มบนใบหน้าของเจ้าข้อแข็งทื่อและจางหายไปในพริบตา เบื้องหน้าของพวกเขาไม่ใช่กองทัพฉินที่วิ่งหนีอย่างไร้ระเบียบอีกต่อไป แต่กลับเป็นกำแพงปราการที่สร้างจากหินศิลาและไม้ซุงขนาดมหึมา ตั้งตระหง่านปิดขวางเส้นทางเอาไว้อย่างมิดชิด บนกำแพงนั้นพลธนูหน้าไม้ของทัพฉินนับหมื่นนาย ยืนเรียงแถวเล็งลูกศรอาบยาพิษลงมายังทัพเจ้า ทหารฉินที่แกล้งวิ่งหนีมาตลอดทาง บัดนี้ได้ถอยเข้าไปอยู่หลังกำแพงอย่างปลอดภัย และหันกลับมายืนตั้งแถวชูหอกเตรียมพร้อมรบ ด้วยสายตาที่เยือกเย็นและกระหายเลือด เจ้าข้อหน้าซีดเผือด เขารู้แล้วว่าตนเองเดินเข้ามาในดงมัจจุราช บุกทำลายกำแพงนั้นให้ได้ เขาตะโกนสั่งการอย่างเสียสติ ทหารเจ้าพยายามปีนกำแพงและพุ่งชนประตูค่าย แต่ก็ถูกหาฝนลูกธนูและก้อนหินระดมยิงตกลงมาตายเกลื่อนเป็นใบไม้ร่วง ศพทหารเจ้ากองทับถมกันสูงขึ้นเรื่อยๆ ทว่ากำแพงของแคว้นฉินก็ไม่สะเทือนเลยแม้แต่น้อย เจ้าข้อเห็นท่าไม่ดี ในตำราไม่ได้บอกวิธีแก้สถานการณ์ที่ถูกต้อนเข้ามุมอับเช่นนี้ เขาจึงสั่งให้กองทัพถอยหลังกลับ แต่ทว่ามันสายเกินไปแล้วครับท่านผู้ฟัง ประตูนรกได้ถูกปิดตายลงแล้ว ในขณะที่กองทัพเจ้ากำลังวุ่นวายพยายามจะหันหลังกลับนั่นเอง เสียงแตรเขาสัตว์สัญญาณรุกคาดของแคว้นฉินดังกึกก้องมาจากทางยอดเขาเบื้องหลังทัพเจ้า ไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามผู้ยืนสังเกตการณ์อยู่บนจุดสูงสุดของหน้าผาได้โบกธงสีดำบัญชาการลงมา สิ้นสัญญาณธงกองทหารม้าเกราะเบาจำนวน 25,000 นายที่หวังเหอซุ่มซ่อนไว้ตามหุบเขาก็พุ่งทะยานทะลักออกมาจากรอยแยกของภูเขาทั้งสองข้างราวกับปีศาจที่ผุดขึ้นมาจากขุมนรก ทหารม้าฉินควบม้าอย่างบ้าคลั่งพุ่งเข้าฟาดฟันและหั่นขบวนทัพที่ทอดยาวของแคว้นเจ้าออกเป็นท่อนๆดาบและทวนฟันฉับเข้าที่ลำคอของทหารเจ้าที่กำลังสับสนวุ่นวายเลือดสดๆสาดกระเซ็นพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและในวินาทีเดียวกันนั้นกองทหารกล้าหน่วยทะลวงฟันอีก 5,000 นายก็พุ่งเข้าตีสกัดที่บริเวณรอยต่อระหว่างกองทัพหลัก 400,000 นายกับขบวนรถเสบียงที่ตามมาเบื้องหลังทหารฉิน 5,000 นายนี้สู้ตายถวายหัวพวกเขาใช้โล่และหอกสร้างเป็นแนวกำแพงเหล็กขวางกั้นอย่างแน่นหนาตัดขาดการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์แบบโกลาหลพินาศย่อยยับทหารเจ้า 400,000 นายบัดนี้ถูกตีกระหนาบจากทุกทิศทางด้านหน้าคือกำแพงที่ตีไม่แตกด้านหลังถูกทหารม้าฉินปิดทางหนีด้านข้างถูกบีบด้วยหน้าผาสูงชันและที่เลวร้ายที่สุดคลังเสบียงที่เป็นดั่งเส้นเลือดใหญ่ของกองทัพถูกทหารฉินยึดและตัดขาดไปอย่างสิ้นเชิงเจ้าข้อยืนตัวสั่นเทาอยู่บนรถม้าศึกตำราพิชัยสงครามทุกเล่มที่เขาท่องจำมาบัดนี้กลายเป็นเพียงเศษกระดาษไร้ค่าเมื่อต้องเผชิญกับของจริงจากมัจจุราชไปฉี่ขุนศึกหนุ่มเพิ่งจะตระหนักได้ในวินาทีนี้เองว่าคำเตือนของบิดาผู้ล่วงลับและคำตักเตือนของมารดาที่ไปร้องไห้กราบทูลกษัตริย์ล้วนเป็นความจริงทุกประการเขากำลังนำพาทหาร 400,000 คนมาฝังในสุสานที่เขาสร้างขึ้นด้วยความจองหองของตัวเองต้านเอาไว้ตั้งค่ายวงกลมป้องกันตัวเจ้าข้อตะโกนสั่งการด้วยเสียงที่แหบแห้งกองทัพเจ้าที่ไร้ทิศทางต้องจำใจตั้งค่ายชั่วคราวรวบรวมกำลังกันอย่างแออัดยัดเยียดอยู่กลางหุบเขามรณะทว่าไปฉี่ไม่ได้สั่งให้ทหารฉินบุกเข้าไปเข็นฆ่าให้แตกหักครับเขาทำเพียงแค่สั่งให้ทหารฉินสร้างค่ายล้อมกรอบทัพเจ้าไว้อีกชั้นหนึ่งอย่างแน่นหนาขุดคูน้ำและสร้างกำแพงล้อมรอบหุบเขาปิดกั้นทางออกทุกเส้นทางแม้แต่รอยแตกของหินไปฉี่ยืนมองค่ายของทัพเจ้าที่แออัดอยู่เบื้องล่างด้วยรอยยิ้มที่เย็นเยือกที่สุดในแผ่นดินลูกธนูและคมดาบมันสิ้นเปลืองเกินไปไปฉี่กล่าวกับแม่ทัพรองอาวุธที่จะใช้ฆ่าคน 400,000 คนได้หมดจดที่สุดโดยที่เราไม่ต้องออกแรงคือความหิวโหยต่างหากสั่งทหารทุกนายตรึงกำลังให้แน่นหนาห้ามปล่อยให้มดสักตัวเล็ดลอดออกไปได้เราจะปิดล้อมพวกมันไว้ที่นี่
จนกว่าพวกมันจะกินเนื้อกันเอง ท่านผู้ฟังครับ วินาทีนับจากนี้ไปคือการเปิดประตูสู่นรกขุมที่ลึกที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ทหารเจ้า400,000 คนที่ปราศจากเสบียงอาหารแม้แต่เม็ดเดียวจะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในหุบเขาปิดตายแห่งนี้ยาวนานถึง46 วัน ความอดอยาก ความวิกลจริต และการเข็นฆ่ากันเองเพื่อประทังชีวิตจะเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นอสูรกายได้อย่างไร และจุดจบของแม่ทัพกระดาษเจ้าข้อจะน่าสยดสยองเพียงใด การนับถอยหลังสู่การสังหารหมู่ที่ช็อกโลกที่สุดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในพาร์ท 5 ครับ ท่านผู้ฟังครับ หากจะนิยามคำว่าขุมนรกบนดินในหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ สมรภูมิฉางผิงในช่วงเวลานี้นี่แหละครับ คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนและสมบูรณ์แบบที่สุด ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามผมดูนะครับ ทหารชายชะกันจำนวนมหาศาลถึง 400,000 นาย 400,000 คนนี้ไม่ใช่ตัวเลขสถิติบนหน้ากระดาษ แต่มันเทียบเท่ากับประชากรของเมืองหลวงขนาดใหญ่ทั้งเมืองในยุคปัจจุบัน ทว่าบัดนี้ประชากรทั้งเมืองกลับถูกต้อนให้เข้าไปอัดแน่นเบียดเสียดกันอยู่ในหุบเขาแคบๆที่ถูกโอบล้อมด้วยหน้าผาสูงชันและป้อมค่ายที่แข็งแกร่งดุจกำแพงเหล็กของกองทัพฉินไม่มีทางออกไม่มีเสบียงและไม่มีความหวังใดๆเหลืออยู่เลยไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามยืนตระหง่านอยู่บนจุดสูงสุดของหน้าผาปี้เหล่ทอดสายตามองลงไปยังค่ายของกองทัพเจ้าที่แออัดอยู่เบื้องล่างในตาของเขาเยือกเย็นและไร้ซึ่งความเวทนาสำหรับไปฉี่ทหารเจ้า400,000 คนข้างล่างนั่นไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่นักรบแต่เป็นเพียงตัวแปรในสมการทางทหารที่เขาได้คำนวณเอาไว้หมดแล้วว่าพวกมันจะต้องตายด้วยวิธีใดจึงจะประหยัดงบประมาณและลูกธนูของแคว้นฉินได้มากที่สุดและคำตอบของสมการนั้นก็คือความหิวโหยครับในค่ายของกองทัพเจ้าข้อแม่ทัพกระดาษผู้เคยหยิ่งพยองบัดนี้ใบหน้าซีดเผือดไร้สีเลือดชุดเกราะเกล็ดปลาที่เคยส่องประกายวาววับบัดนี้เปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นดินและคราบเลือดจากการพยายามตีฝ่าวงล้อมที่ล้มเหลวตำราพิชัยสงครามที่เขาเคยท่องจำได้ทุกหน้าบัดนี้ถูกโยนทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่บนพื้นเต็นท์บัญชาการเพราะไม่มีตำราเล่มไหนของซุนวูหรืออูฉี่ที่เขียนบอกวิธีเอาชีวิตรอดจากการถูกมัจจุราชปิดตายประตูค่ายเช่นนี้เราต้องตีฝ่าออกไปรวมกำลังพลจัดทัพรูปลิ่มพุ่งชนจุดที่อ่อนแอที่สุดของทัพฉินเจ้าข้อตะโกนสั่งการด้วยเสียงที่สั่นเครือในวันแรกๆของการถูกล้อมทหารเจ้าผู้รักชาติและยังพอมีเรี่ยวแรงได้จัดตั้งกองกำลังทะลวงฟันหน่วยแล้วหน่วยเล่าพยายามปีนป่ายหน้าผาพยายามบุกเข้าชนกำแพงค่ายของทัพฉินแต่ไปฉี่ได้วางกำลังพลหน้าไม้และพลธนูที่แม่นยำที่สุดไว้ทุกจุดยุทธศาสตร์ทุกครั้งที่ทหารเจ้าโผล่หัวขึ้นมาหาฝนลูกศรก็จะพุ่งทะลวงร่างของพวกเขาจนพรุนราวกับรังผึ้งศพของทหารเจ้ากองทัพถมกันสูงขึ้นเรื่อยๆที่ตีนกำแพงเลือดไหลเจิ่งนองย้อมผืนฉางผิงจนกลายเป็นสีแดงฉานทว่ากำแพงของทัพฉินก็ยังคงตั้งตระหง่านไม่สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อยการพยายามตีฝ่าวงล้อมดำเนินไปอย่างบ้าคลั่งในช่วง10 วันแรกและล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงทุกครั้งเมื่อเข้าสู่วันที่15เสบียงอาหารเม็ดสุดท้ายในค่ายของแคว้นเจ้าก็ถูกกลืนกินลงคอไปจนหมดสิ้นท่านผู้ฟังครับการขาดเสบียงในกองทัพที่มีคนถึง 400,000 คนมันคือหายนะที่ลุกลามรวดเร็วยิ่งกว่าไฟไหม้ป่าเมื่อข้าวสารหมดทหารก็เริ่มฆ่าม้าศึกที่เป็นดั่งสหายร่วมรบม้าทรงพลังนับหมื่นตัวถูกเชือดและชำแหละเนื้อแบ่งกันกินอย่างตะกละตะกรามแต่เนื้อม้าก็ประทังชีวิตคน 400,000 คนได้เพียงไม่กี่วันเข้าสู่วันที่ 25ค่ายทหารแคว้นเจ้าไม่มีม้าเหลือแม้แต่ตัวเดียวไม่มีสุนัขไม่มีหนูแม้แต่แมลงในดินก็ถูกขุดขึ้นมากินจนหมดทหารเจ้าเริ่มหันมาต้มเสื้อเกราะหนังของตนเองเคี้ยวหนังวัวเหนียวๆเพื่อหลอกกระเพาะอาหาร
ขุดรากไม้ลอกเปลือกต้นไม้จนภูเขาทั้งลูกโกรนเตียนกินดินกินโคลนเพียงเพื่อหวังจะให้ความปวดร้าวในช่องท้องบรรเทาลงบ้างสภาพของทหารเจ้าในเวลานั้นไม่ต่างอะไรกับเปรตในขุมนรกร่างกายผอมโซจนเห็นกระดูกปูดโปนเบ้าตาลึกโบในตาขุ่นมัวและเต็มไปด้วยเส้นเลือดสีแดงฉานเสียงครางโหยหวนด้วยความหิวโหยดังก้องสะท้อนไปมาในหุบเขาตลอดทั้งวันทั้งคืนเป็นซิมโฟนีแห่งความตายที่แม้แต่ทหารฉินที่อยู่บนกำแพงยังต้องเอามืออุดหูด้วยความสยดสยองท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าแล้วในเวลาที่ทหารเจ้ากำลังจะอดตายเช่นนี้กษัตริย์เจ้าที่นครหานตานมัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่ส่งกองทัพมาช่วยทำไมไม่ส่งเสบียงมาบรรเทาทุกข์ไม่ใช่ว่ากษัตริย์เจ้าไม่พยายามครับทันทีที่นครหานตาลทราบข่าวว่ากองทัพ400,000 นายถูกไปฉี่ล้อมกรอบกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังก็แทบจะเสียสติพระองค์ทรงรีบส่งทูตถือทองคำมหาศาลไปกราบกรานขอยืมเสบียงและทหารจากแคว้นฉีแคว้นเว่ยและแคว้นฉู่แต่ท่านผู้ฟังจำยุทธศาสตร์ตีใกล้ผูกมิตรไกลของฟ้านซุยในEPก่อนหน้าได้ไหมครับบัดนี้ยุทธศาสตร์นั้นได้แผลงฤทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบแล้วแคว้นฉีและแคว้นฉู่ที่ถูกแคว้นฉินเอาทองคำไปยัดปากและทำสนธิสัญญาผูกมิตรไว้ล่วงหน้าต่างพากันนิ่งดูดายปิดประตูเมืองใส่ทูตแคว้นเจ้าไม่มีแคว้นใดกล้ายื่นมือเข้ามาสอดแทรกเพราะกลัวว่าจะถูกดึงเข้าไปร่วมในสงครามแห่งความตายนี้แคว้นเจ้าถูกทอดทิ้งให้โดดเดี่ยวอย่างแท้จริงในขณะเดียวกันที่นครเสียนหยางกษัตริย์เฉาเซียงหวังแห่งแคว้นฉินเมื่อทรงทราบข่าวจากไปฉีว่าสามารถขังทหารเจ้าวัยชกันทั้ง400,000 คนไว้ในหม้อต้มได้สำเร็จแล้วพระองค์ทรงตระหนักได้ทันทีว่านี่คือจุดชี้ชะตาที่จะตัดสินความเป็นเจ้าแผ่นดินของแคว้นฉินไปตลอดกาลหากปล่อยให้ทหารเจ้าหลุดรอดไปได้แม้แต่คนเดียวแคว้นฉินอาจจะไม่มีโอกาสทองเช่นนี้อีกแล้วในรอบ100 ปีมหาราชแห่งแคว้นฉินทรงแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดและการทุ่มเทแบบหมดหน้าตักพระองค์ทรงเสด็จออกจากเมืองหลวงด้วยพระองค์เองนำขบวนราชรถเดินทางมุ่งหน้ามาตั้งกองบัญชาการส่วนหน้าอยู่ที่เมืองเหอเน่ยซึ่งอยู่ใกล้กับสมรภูมิฉางผิงกษัตริย์เฉาเซียงหวังทรงออกราชองค์การที่สะเทือนแผ่นดินทรงสั่งเกณฑ์ทหารฉุกเฉินชายชะกันทุกคนในแคว้นฉินที่มีอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นลูกชาวนาลูกพ่อค้าหรือบัณฑิตทุกคนต้องจับอาวุธมาร่วมกันสร้างกำแพงมนุษย์ปิดกั้นเส้นทางเสบียงทุกสายไม่ให้ข้าวสารแม้แต่เม็ดเดียวจากแคว้นเจ้าเล็ดลอดเข้าไปถึงฉางผิงได้นอกจากนี้พระองค์ยังทรงประทานยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนขั้นให้แก่ชาวเมืองเหอเน่ยทุกคนขึ้นไปอีก1 ขั้นเพื่อซื้อใจและเป็นขวัญกำลังใจให้ประชาชนร่วมมือกันต้านทานการหนุนช่วยของศัตรูอย่างสุดชีวิตความเด็ดขาดของกษัตริย์ฉินผสานกับความเหี้ยมโหดของไปฉี่ทำให้ประตูนรกที่ฉางผิงถูกลงสลักปิดตายอย่างถาวรเวลาในหุบเขาดำเนินมาถึงวันที่35มนุษยธรรมศีลธรรมและระเบียบวินัยในค่ายทหารเจ้าพังทลายลงจนหมดสิ้นครับท่านผู้ฟังเมื่อความหิวโหยเข้าครอบงำจนสติสัมปชัญญะหลุดลอยสัญชาตญาณดิบของสัตว์ป่าก็ตื่นขึ้นทหารเจ้าที่เคยสาบานจะรบเคียงบ่าเคียงไหล่บัดนี้สายตาที่พวกเขามองสหายร่วมรบมันไม่ใช่สายตาที่มองมนุษย์ด้วยกันอีกต่อไปแต่มันคือสายตาที่มองก้อนเนื้อและแล้วสิ่งที่เลวร้ายและน่าสะอิดสะเอียนที่สุดก็เกิดขึ้นการกินเนื้อเน่าในตอนแรกทหารที่หิวโหยเริ่มแอบเฉือนเนื้อจากศพของสหายที่เพิ่งขาดใจตายเพราะความหิวหรือบาดแผลนำมาย่างไฟกินอย่างลับๆในมุมมืดแต่เมื่อเวลาผ่านไปความลับก็ไม่อาจปิดบังศพไม่เพียงพอต่อปริมาณคนที่กำลังจะอดตายทหารเจ้าที่ยังมีเรี่ยวแรงเริ่มจับกลุ่มกันลอบสังหารทหารที่บาดเจ็บหรืออ่อนแอเพื่อนำเนื้อมาต้มกินเสียงการเข็นฆ่ากันเองเสียงร้องขอชีวิตของทหารหนุ่มที่ถูกสหายรุมถึงดังก้องไปทั่วค่ายในยามราตรีเจ้าข้อในฐานะแม่ทัพใหญ่ไม่อาจควบคุมกองทัพได้อีกต่อไปเขาขังตัวเองอยู่ในเต็นท์บัญชาการ
นั่งตัวสั่นเทาเอามืออุดหูเพื่อหนีจากเสียงแห่งขุมนรกที่เขาสร้างขึ้นมากับมือทหารองครักษ์ของเขาก็ต้องคอยยืนถือดาบเฝ้าหน้าเต็นท์อย่างหวาดระแวงกลัวว่าทหารเลวจะบ้าคลั่งพังเต็นท์เข้ามากินเนื้อแม่ทัพของตนเองภาพความวิปลาสในค่ายทัพเจ้าอยู่ในสายตาของป่ายฉี่ที่เฝ้ามองจากบนหน้าผามาตลอดเทพเจ้าแห่งสงครามไม่แสดงสีหน้าใดๆเขาเพียงแค่รอคอยให้เหยื่อกัดกินกันเองจนหมดแรงต้านทานและในที่สุดวันที่ 46 ของการถูกปิดล้อมก็มาถึงเจ้าข้อซึ่งบัดนี้ร่างกายผอมโซจนแก้มตอบดวงตาลึกโบและเต็มไปด้วยความสิ้นหวังตระหนักได้ว่าหากเขายังคงรอคอยต่อไปทหารทั้งหมดจะต้องตายอย่างน่าเวทนาและตัวเขาเองก็จะถูกประวัติศาสตร์จารึกว่าเป็นแม่ทัพที่ขี้ขลาดและน่าสมเพชที่สุดสำหรับลูกผู้ชายที่เกิดในตระกูลขุนศึกแม้จะล้มเหลวในยุทธศาสตร์แต่เขาขอเลือกที่จะตายเยี่ยงนักรบมากกว่าที่จะอดตายเยี่ยงสุนัขข้างถนนเจ้าข้อเดินออกมาจากเต็นท์บัญชาการรวบรวมทหารรักษาพระองค์และกองกำลังทะลวงฟันที่ยังพอมีเรี่ยวแรงเหลืออยู่แบ่งกองกำลังออกเป็น4 สายเพื่อเตรียมบุกตีฝ่าวงล้อมเป็นครั้งสุดท้ายพี่น้องทั้งหลายเจ้าข้อตะโกนด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งแต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวแห่งวาระสุดท้ายแขวนเจ้าทอดทิ้งเราแล้วความตายรอเราอยู่รอบทิศแต่เราคือชายชะกันแห่งแขวนเจ้าเราจะไม่ยอมตายเพราะความหิววันนี้ข้าจะนำพวกเจ้าบุกตีฝ่าวงล้อมหากสวรรค์เมตตาเราอาจมีรอดกลับไปพบหน้าลูกเมียแต่หากสวรรค์ทอดทิ้งข้าเจ้าข้อก็จะขอทิ้งชีวิตไว้ที่กำแพงฉินพร้อมกับพวกเจ้าบุกเข้าไปเจ้าข้อไม่ได้ยืนบัญชาการอยู่แนวหลังอีกต่อไปเขาชักกระบี่ก้าวขึ้นนำหน้าทหารทะลวงฟันด้วยตนเองกองทัพเจ้าที่เหลือดึงพลังเฮือกสุดท้ายจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณพุ่งทะยานเข้าชาร์จกำแพงหินของแคว้นฉินอย่างบ้าคลั่งราวกับคลื่นมนุษย์ที่พยายามจะกระแทกโขดหินการต่อสู้ในวันนั้นดุเดือดและหฤโหดที่สุดเจ้าข้อฟาดฟันศัตรูอย่างไม่คิดชีวิตเขาบุกตะลุยเข้าไปใกล้ประตูค่ายของแคว้นฉินได้มากกว่าทุกครั้งทว่าบนหอรบเบื้องหน้าไปชีได้ยืนรอต้อนรับเขาอยู่แล้วไปชียกมือขึ้นเป็นสัญญาณพลหน้าไม้นับพันนายที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็เหนี่ยวไก่พร้อมกันเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวหาฝนลูกศรเกาทันอันทรงพลังพุ่งแหวกอากาศลงมาดุจหาฝนเหล็กลูกศรนับ10 ดอกพุ่งทะลวงเข้าปักที่หน้าอกลำตัวและท่อนขาของเจ้าข้ออย่างจังแรงกระแทกของลูกศรทำให้ร่างของขุนศึกหนุ่มลอยละลิ้วก่อนจะร่วงกระแทกพื้นอย่างรุนแรงเจ้าข้อกระอักเลือดคำโตเขานอนเบิกตาค้างมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำแห่งสมรภูมิฉางผิงภาพในหัวของเขาคงจะย้อนกลับไปในวันที่เขานั่งโต้วาทีตำราพิชัยสงครามกับบิดาวันที่เขามั่นใจว่าตนเองเก่งกาจเหนือใครในแผ่นดินบัดนี้บทเรียนสุดท้ายที่ตำราไม่ได้สอนได้ถูกสลักลงบนร่างของเขาด้วยคมหอกคมดาบแล้วแม่ทัพกระดาษเจ้าข้อสิ้นใจตายคาที่กลางสมรภูมิปิดตำนานความจองหองด้วยชีวิตของตนเองเมื่อทหารเจ้าเห็นว่าแม่ทัพใหญ่ของตนถูกยิงตายต่อหน้าต่อตาฟางเส้นสุดท้ายแห่งความหวังและการต่อต้านก็ขาดผึงลงทันทีทหาร400,000 นายที่หิวโหยและหมดเรี่ยวแรงปราศจากผู้นำปราศจากเสบียงพวกเขาไม่มีกำลังใจที่จะถืออาวุธอีกต่อไปทหารเจ้าคนหนึ่งทิ้งดาบลงบนพื้นดังกล่าวตามมาด้วยคนที่2คนที่10คนที่1,000ในชั่วพริบตาทหารเจ้าที่เหลือรอดชีวิตทั้ง400,000 คนต่างพากันทิ้งอาวุธคุกเข่าลงกับพื้นหุบเขาที่เจิงนองไปด้วยเลือดและโคลนก้มหน้ายอมจำนนต่อกองทัพฉินอย่างสิโรราบเสียงร้องขอชีวิตและเสียงอ้อนวอนขออาหารดังก้องระงมไปทั่วสมรภูมิฉางผิงทหารเจ้าเหล่านี้เชื่อว่าตามธรรมเนียมสงครามเมื่อศัตรูยอมจำนนและทิ้งอาวุธผู้ชนะจะต้องรับพวกเขาเป็นเฉลยศึกและอย่างน้อยพวกเขาก็จะได้กินข้าวประทังชีวิตประตูค่ายของกองทัพฉินค่อยๆเปิดออก
ทหารฉินเดินแถวเรียงหน้ากระดานเข้ามาปลดอาวุธและต้อนเฉลยศึก400,000 คนให้มารวมกันที่ลานกว้างทหารเจ้าต่างมองหน้ากันด้วยความโล่งอกคิดว่าฝันร้าย46 วันได้จบลงแล้วพวกเขารอดตายแล้วแต่ทว่าท่านผู้ฟังครับพวกเขาหารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังยืนอยู่เบื้องหน้าบุรุษที่ไม่ได้มีหัวใจเป็นมนุษย์ไปฉี่เดินลงมาจากหน้าผาทอดสายตามองดูเฉลยศึก400,000 คนด้วยสายตาที่ว่างเปล่าสมองของเขากำลังคำนวณหมากกระดานสุดท้ายหมากที่จะทำให้แคว้นเจ้าไม่มีวันพังงาดขึ้นมาต่อกรกับแคว้นฉินได้อีกเลยในชั่วศตวรรษนี้ชะตากรรมของทหารเจ้า400,000 คนที่ยอมจำนนและไร้อาวุธจะจบลงอย่างไรไปชีจะให้อาหารพวกเขาหรือจะนำพวกเขาไปเป็นทาสในแคว้นฉินเตรียมรับฟังการตัดสินใจที่เลือดเย็นและช็อกโลกที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติการสังหารหมู่ที่สั่นสะเทือนไปทุกตารางนิ้วของแผ่นดินจีนกำลังจะเปิดเผยในพาร์ท 6 ครับ ท่านผู้ฟังครับ หากเราจะวาดภาพของความตายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและน่าสะพรึงกลัวที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ยุคโบราณภาพนั้นคงหนีไม่พ้นภาพของหุบเขาฉางผิงในยามนี้ครับลองจินตนาการถึงท้องทุ่งและหุบเขาที่เคยกว้างใหญ่บัดนี้ถูกปกคลุมไปด้วยทะเลมนุษย์ทหารแคว้นเจ้าจำนวน400,000 นายที่รอดชีวิตจากการอดอาหารและจากการบุกตะลุยฝ่าวงล้อมต่างพากันทิ้งอาวุธดาบหอกและธนูกองรวมกันเป็นภูเขาเหล่ากาพวกเขานั่งคุกเข่าอยู่บนพื้นดินที่เปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนและเลือดร่างกายของพวกเขาสั่นสะท้านด้วยความหนาวเหน็บและความหิวโหยที่กัดกินขั้วหัวใจมานานถึง46 วันใบหน้าของทหารเจ้าแต่ละคนซูบซีดไร้สีเลือดดวงตาลึกโบทว่าภายใต้ความเหนื่อยล้าแสนสาหัสเหล่านั้นกลับมีความรู้สึกโล่งอกซุกซ่อนอยู่ลึกๆครับทำไมถึงโล่งอกเพราะในขนบธรรมเนียมการทำสงครามของยุคจ้านกัวแม้จะโหดร้ายป่าเถื่อนเพียงใดแต่ก็ยังมีกฎเกณฑ์ที่ยึดถือกันมาแต่โบราณว่าผู้ที่วางอาวุธและยอมจำนนยอมได้รับการละเว้นชีวิตทหารเจ้าเหล่านี้เชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่ากองทัพฉินจะต้องไว้ชีวิตพวกเขาอย่างแย่ที่สุดก็คงถูกจับไปเป็นทาสแรงงานสร้างกำแพงเมืองหรือขุดคลองในดินแดนฉินและที่สำคัญที่สุดในฐานะเฉลยศึกพวกเขากำลังจะได้รับแจกจ่ายข้าวเป็นมื้อแรกในรอบเดือนครึ่งแต่ทว่าความคิดเหล่านั้นมันเป็นเพียงความหวังของมนุษย์ที่ใช้ตรรกะของมนุษย์ในการประเมินสถานการณ์ครับพวกเขาหารู้ไม่ว่าบุรุษที่ยืนอยู่บนหน้าผาสูงชันและกำลังทอดสายตามองลงมายังพวกเขานั้นไม่ได้ใช้ตรรกะของมนุษย์ในการตัดสินใจอีกต่อไปแล้วภายในเต็นท์บัญชาการใหญ่ของแคว้นฉินบรรยากาศตึงเครียดจนแทบจะจับต้องได้บรรดาแม่ทัพนายกองระดับสูงของแคว้นฉินต่างยืนล้อมรอบโต๊ะแผนที่รอคอยคำสั่งจากไปฉีเทพเจ้าแห่งสงครามท่านแม่ทัพใหญ่หวังเหออดีตแม่ทัพใหญ่ผู้ผันตัวมาเป็นรองแม่ทัพเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ยังคงมีความกังวลเฉลยศึก400,000 คนนี้มีจำนวนมากเกินไปขอรับแม้พวกมันจะยอมจำนวนแล้วแต่การดูแลคน400,000 คนไม่ใช่เรื่องง่ายเราควรจะจัดการกับพวกมันอย่างไรดีจะส่งกำลังทหารคุมตัวพวกมันกลับไปเป็นทาสแรงงานที่นครเสียนหยางหรือจะผนวกรวมพวกมันเข้าเป็นกองทัพหน้าของแคว้นฉินเพื่อใช้บุกตีเมืองหานตาลต่อไปดีขอรับบรรดาแม่ทัพคนอื่นๆต่างพยักหน้าเห็นด้วยการได้แรงงานชายชะกันถึง400,000 คนถือเป็นขุมทรัพย์มหาศาลที่จะนำไปพัฒนาประเทศชาติหรือใช้เป็นทัพหน้าเพื่อประหยัดชีวิตทหารฉินได้แต่ไปฉี่ชายผู้มีในตาเยือกเย็นดุจน้ำแข็งกลับสายหน้าช้าๆเขาเดินไปหยุดอยู่หน้าแผนที่7 แคว้นแล้วด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไร้ซึ่งความผันผวนทางอารมณ์ใดๆพวกเจ้ามองเห็นแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นแต่มองไม่เห็นภัยพิบัติที่ซ่อนอยู่ภายใต้จำนวน400,000 คนนี้เลยกันนั้นหรือไปฉี่หันกลับมาประจันหน้ากับเหล่าขุนพลประการแรกกองทัพฉินของเรายกทัพมาไกลเสบียงอาหารที่ส่งมาจากเมืองหลวงก็ตึงมือเต็มที
แค่ใช้เลี้ยงดูทหารของเราเองยังแทบจะไม่รอดฟาบาทถึงขั้นต้องเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยส่งเสบียงและพวกเจ้าคิดว่าเราจะเอาข้าวที่ไหนมาเลี้ยงดูปากท้องคนอีก400,000 คนหากเราต้องแบ่งเสบียงให้พวกมันกองทัพฉินของเรานี่แหละที่จะต้องอดตายเสียเองประการที่2ไปฉี่รีตาลงรังสีอำมหิตแผ่ซ่านออกมาพวกเจ้าจงจำไว้ว่าทหารเจ้า400,000 คนนี้ไม่ใช่ทาสที่อ่อนแอแต่พวกมันคืออดีตชาวเมืองสร้างตังและชายชะกันแห่งแคว้นเจ้าผู้ซึ่งเกลียดชังแคว้นฉินเข้ากระดูกดำตอนที่เมืองสร้างตังถูกล้อมพวกมันยอมมอบเมืองให้แคว้นเจ้าดีกว่าจะยอมจำนนต่อเราและเมื่อพวกมันถูกขังอยู่ในฉางผิงถึง46 วันพวกมันก็ยังกัดฟันสู้ตายจนวินาทีสุดท้ายคนเหล่านี้มีกระดูกสันหลังที่แข็งแกร่งและมีความแค้นฝังลึกต่อแคว้นฉินเกินกว่าจะเยียวยาได้ไปฉี่ทุบกำปั้นลงบนโต๊ะเสียงดังก้องกังวานหากเรานำพวกมันกลับไปแคว้นฉินพวกมันจะเป็นดั่งหอกข้างแคร่เป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะก่อกบฏได้ทุกเมื่อหรือหากเราใช้พวกมันเป็นทัพหน้าไปตีแคว้นเจ้าทันทีที่พวกมันเห็นธงรบของบ้านเกิดพวกมันก็จะหันหลังกลับมาแทงข้างหลังพวกเราทันทีเฉลยศึก400,000 คนนี้เลี้ยงไม่ได้ใช้งานไม่ได้และปล่อยกลับไปก็ไม่ได้หากปล่อยกลับไปแคว้นเจ้าก็จะฟื้นตัวและกลับมาเป็นเสี้ยนหนามของแคว้นฉินอีกครั้งภายในไม่กี่ปีหวังเหอและเหล่าแม่ทัพต่างหน้าซีดเผือดเมื่อได้ฟังการวิเคราะห์ที่เฉียบขาดและทะลุปลุกโปร่งของไปฉีตรรกะของเทพเจ้าสงครามผู้นี้ไร้ช่องโหว่และเลือดเย็นจนน่ากลัวถ้าเช่นนั้นท่านแม่ทัพใหญ่เราจะทำเช่นไรกับพวกมันดีขอรับหวังเหอถามด้วยเสียงสั่นเครือลึกๆในใจเขาเริ่มเดาคำตอบได้แล้วแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีมนุษย์คนใดกล้าลงมือทำไปชีหลับตาลงชั่วครู่ก่อนจะลืมตาขึ้นมาพร้อมกับคำสั่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์ต้องหลั่งน้ำตาเป็นสายเลือดมีเพียงวิธีเดียวที่จะล้างบางความเสี่ยงทั้งหมดและทำให้แคว้นเจ้าไม่อาจลุกขึ้นยืนได้อีกเลยในชั่วศตวรรษนี้นั่นคือฆ่าพวกมันให้หมดฝังพวกมันลงไปในแผ่นดินฉางผิงแห่งนี้อย่าให้เหลือรอดกลับไปได้แม้แต่คนเดียวท่านแม่ทัพรองคนหนึ่งคุกเข่าลงด้วยความตื่นตระหนกนั่นคน400,000 คนนะครับพวกมันไม่มีอาวุธแล้วหากเราสั่งฆ่าทิ้งทั้งหมดฟ้าดินจะลงโทษแผ่นดินจะรุมประณามแคว้นฉิงของเราว่าเป็นปีศาจอำมหิตนะครับอีกอย่างคน400,000 คนต่อให้พวกมันไม่มีอาวุธแต่ถ้าพวกมันรู้ตัวว่าจะถูกฆ่าพวกมันย่อมต้องลุกฮือขึ้นสู้ด้วยมือเปล่าทหารฉินของเราก็จะต้องสูญเสียอย่างหนักในการสังหารหมู่ครั้งนี้นะครับไปฉี่ปลายตามองแม่ทัพผู้นั้นด้วยสายตาที่เยือกเย็นฟ้าดินจะลงโทษหรือไม่ข้าไม่สนข้ารู้เพียงว่าข้าทำหน้าที่เพื่อกวาดล้างอุปสรรคให้องค์กษัตริย์และแคว้นฉินส่วนเรื่องที่พวกมันจะลุกฮือขึ้นสู้พวกเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะไม่สั่งให้ทหารของเราเดินเข้าไปฟันคอพวกมันทีละคนให้เมื่อยมือหรอกข้ามีวิธีที่แนบเนียนและหมดจดกว่านั้นและแล้วแผนการลวงโลกที่อำมหิตที่สุดก็เริ่มถูกนำมาใช้ครับท่านผู้ฟังไปชีไม่ได้ออกคำสั่งสังหารในทันทีแต่เขากลับสั่งให้ทหารฉินนำข้าวต้มและสุราจำนวนหนึ่งออกไปแจกจ่ายให้กับเฉลยศึกแคว้นเจ้าท่านผู้ฟังลองคิดดูสิครับทหารเจ้าที่อดอยากมา46 วันกินแต่ดินและเปลือกไม้เมื่อได้เห็นข้าวต้มอุ่นๆและได้กลิ่นสุราพวกเขาก็ดีใจจนแทบคลั่งพวกเขาแย่งกันกินอย่างตะกร้าตะกรามน้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความซาบซึ้งใจพวกเขาหลงเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าแคว้นฉินมีเมตตาและเตรียมจะรับพวกเขาเข้าเป็นพวกจริงๆในขณะที่ทหารเจ้ากำลังกินอาหารอย่างมีความสุขทูตของไปฉีก็เดินเป่าประกาศไปทั่วค่ายเฉลยศึกว่าท่านแม่ทัพใหญ่ไปฉีมีความชื่นชมในความกล้าหาญของพวกเจ้าชาวเจ้าบัดนี้ฟาบาทแห่งแคว้นฉินได้มีรับสั่งลงมาแล้วว่าจะเปิดรับพวกเจ้าทั้งหมดเข้าบรรจุเป็นกองทหารพิเศษของแคว้นฉินเพื่อความสะดวกในการลงทะเบียนและจัดสรรเสบียงในวันพรุ่งนี้คืนนี้ขอให้พวกเจ้าแบ่งกลุ่มกันกลุ่มละไม่กี่หมื่นคน
แยกย้ายกันเข้าไปพักผ่อนตามหุบเขาและร่องลึกต่างๆที่พวกเราได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้กินให้อิ่มนอนหลับให้สบายเถิดพรุ่งนี้รุ่งสางพวกเจ้าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะคนของแคว้นฉินข่าวประกาศนี้เปรียบเสมือนเสียงสวรรค์ทหารเจ้าที่ไร้เดียงสาและถูกความหิวโหยบดบังปัญญาต่างพากันโห่ร้องสรรเสริญความเมตตาของแคว้นฉินพวกเขายอมทำตามคำสั่งอย่างว่าง่ายแยกย้ายกันเดินเท้าเข้าไปยังหุบเขาและร่องเหวลึกต่างๆที่ทหารฉินชี้ทางให้โดยไม่เอะใจเลยแม้แต่น้อยว่าพื้นที่เหล่านั้นคือหลุมศพหมู่ขนาดยักษ์ที่ไปฉี่ได้แอบให้ทหารขุดและดัดแปลงเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้วเมื่อราตรีอันมืดมิดมาเยือนแสงจันทร์ถูกบดบังด้วยเมฆดำทะมึนท้องฟ้าเหนือฉางผิงมืดสนิทราวกับสวรรค์จงใจหลับตาเพื่อไม่ให้เห็นความโหดร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นทหารเจ้า400,000 นายที่เพิ่งจะได้กินข้าวอิ่มเป็นมื้อแรกในรอบเดือนครึ่งร่างกายที่อ่อนล้าสะสมมานานก็ประท้วงเรียกร้องการพักผ่อนพวกเขานอนหลับสนิททับซ้อนกันอยู่ก้นหุบเหวและร่องดินลึกต่างๆเสียงโกรนและเสียงละเมอด้วยความโล่งอกดังแว่วมาตามสายลมแต่ในความมืดนั่นเองบนขอบเหวและสันเขารอบทิศทางทหารฉินนับแสนนายที่สวมชุดเกราะเต็มยศมือขวาถือพลั่วมือซ้ายถือคบเพลิงและทหารอีกนับหมื่นนายที่เตรียมก้อนหินขนาดยักษ์และท่อนซุงไว้บนยอดเนินต่างยืนประจำการอยู่ด้วยความเงียบกริบราวกับยมทูตณยอดหน้าผาไปฉี่ยืนนิ่งดุจจะรูปสลักศิลาเขามองลงไปยังหุบเหวที่เต็มไปด้วยชีวิตมนุษย์ไม่มีคำพูดสั่งลาไม่มีคำสวดส่งวิญญาณไปฉี่เพียงแค่ยกมือขวาขึ้นแล้วตวัดลงอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดอูดเสียงแตรสัญญาณสังหารดังกึกก้องกังวานแหวกความเงียบสงัดของยามราตรีสิ้นเสียงสัญญาณทหารฉินที่อยู่บนขอบเหวก็ลงมือปฏิบัติการสังหารหมู่ที่เหี้ยมโหดที่สุดในประวัติศาสตร์พร้อมกันพวกเขากลิ้งก้อนหินขนาดยักษ์ปล่อยท่อนซุงขนาดใหญ่ให้ร่วงหล่นลงมาจากหน้าผาสูงชันพุ่งกระแทกลงไปยังก้นเหวที่ทหารเจ้านอนหลับอยู่โครมโครมตูมก้อนหินและท่อนซุงบดขยี้ร่างของทหารเจ้าที่กำลังหลับไหลจนแหลกเหลวเสียงกระดูกแตกหักเสียงกะโหลกศีรษะแตกกระจายดังก้องไปพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและตื่นตระหนกสุดขีดทหารเจ้าสะดุ้งตื่นขึ้นมาพบกับฝันร้ายที่เลวร้ายยิ่งกว่าความตายพวกเขาพบว่าตนเองถูกขังอยู่ก้นเหวลึกที่ถูกล้อมรอบด้วยกำแพงดินสูงชันทหารฉินเบื้องบนระดมยิงหาฝนลูกธนูเพลิงและลูกศรอาบยาพิษลงมาอย่างไม่ยั้งมือแสงไฟจากลูกธนูเพลิงส่องสว่างให้เห็นสภาพขุมนรกทหารเจ้าพยายามปีนตะกีดตะกายขึ้นไปบนปากเหวด้วยมือเปล่าเล็บหลุดลอกเลือดสาดแต่ก็ถูกทหารฉินใช้หอกแทงหรือใช้พลั่วฟาดจนตกลงมาทับซ้อนกันเป็นภูเขาศพและขั้นตอนที่อำมหิตที่สุดก็เริ่มขึ้นการฝังทั้งเป็นทหารฉินนับแสนนายใช้พลั่วและจอบระดมโกยดินทรายและก้อนหินถมลงไปในหุบเหวและร่องดินเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่งดินจำนวนมหาศาลไหลบ่าลงมาประดุจพายุหิมะสีน้ำตาลถมทับร่างของทหารเจ้าที่กำลังกรีดร้องทหารหลายคนที่ยังไม่ตายพยายามชูมือขึ้นฟ้าเพื่อขออากาศหายใจแต่ดินก็ไหลลงมากรบปากกรบจมูกและฝังกลบพวกเขาทั้งเป็นช่วยด้วยไว้ชีวิตข้าด้วยข้ามีลูกเมียรออยู่ที่หานตาลไอ้พวกปีศาจฉินสวรรค์จะต้องสาปแช่งพวกแกเสียงกลด่าเสียงร้องไห้และเสียงสำลักดินของคน400,000 คนดังก้องกังวานสะเทือนไปทั้งหุบเขาฉางผิงพื้นดินสั่นสะเทือนด้วยแรงดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของชายชะกันที่กำลังจะขาดใจตายเป็นบทเพลงมรณะที่แม้แต่ยมบาลในขุมนรกยังต้องเบือนหน้าหนีการสังหารหมู่ดำเนินไปตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าและเมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาในวันใหม่หุบเขาฉางผิงที่เคยลึกชัน
บัดนี้ถูกถมจนเต็มตื้นไปด้วยดินและหินที่คลุกเคล้าไปด้วยเลือดและเนื้อของมนุษย์400,000 คนไม่มีเสียงร้องไห้อีกต่อไปมีเพียงความเงียบสงัดที่เจือปนไปด้วยกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปไกลนับ10 ลี้พื้นดินบางจุดยังคงมีการขยับตัวยุบพองเบาๆบ่งบอกว่ายังมีบางชีวิตที่พยายามดิ้นรนอยู่เบื้องล่างแต่ก็ไม่มีทางที่จะรอดพ้นขึ้นมาได้อีกแล้ว400,000 ชีวิตถูกลบหายไปจากแผ่นดินภายในคืนเดียวด้วยฝีมือของบุรุษนามว่าไปฉีแต่ทว่าความเหี้ยมโหดของไปฉียังไม่จบลงเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ฟังในตอนเช้าทหารฉินได้นำตัวทหารเจ้ากลุ่มหนึ่งจำนวนเพียงแค่240 คนซึ่งเป็นทหารเกณฑ์ที่อายุน้อยที่สุดเป็นเพียงเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งแตกเนื้อหนุ่มมาคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าไปฉีเด็กหนุ่มทั้ง240 คนนี้ตัวสั่นเทาหวาดกลัวจนปัสสาวะราดพวกเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นรอคอยคมดาบที่จะบั่นคอพวกเขาเหมือนกับสหาย400,000 คนที่เพิ่งถูกฝังไปแต่ไปฉีกลับเดินเข้ามาหาพวกเขาไม่ได้ชักดาบแต่กลับออกคำสั่งที่ทำให้เด็กหนุ่มเหล่านั้นต้องตกตะลึงข้าจะไว้ชีวิตพวกเจ้าไปฉีกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกทะลุขั้วหัวใจจงเก็บข้าวของและเดินเท้ากลับไปยังนครหานตานแคว้นเจ้าของพวกเจ้าเสียเถิดทำไมไปฉีถึงรอดชีวิตเด็กหนุ่ม240 คนนี้เป็นเพราะเขามีความเมตตาหลงเหลืออยู่อย่างนั้นหรือเปล่าเลยครับท่านผู้ฟังนี่คือสุดยอดศิลปะแห่งสงครามจิตวิทยาทำลายล้างที่เลือดเย็นที่สุดไปฉีรู้ดีว่าการฆ่าคน400,000 คนที่ฉางผิงเป็นเพียงการทำลายกองทัพแต่การจะทำลายแคว้นเจ้าให้พินาศย่อยยับอย่างแท้จริงต้องทำลายจิตวิญญาณของประชาชนในเมืองหลวงด้วยหากไม่มีใครรอดกลับไปเลยชาวแคว้นเจ้าก็จะแค่สงสัยและรอคอยด้วยความหวังแต่การส่งเด็กหนุ่ม240 คนนี้กลับไปก็เพื่อใช้พวกเขาเป็นโทรโข่งที่มีชีวิตให้นำภาพความวิปริตความสยดสยองสภาพศพที่กองเป็นภูเขาและเสียงร้องโหยหวนของการถูกฝังทั้งเป็นเล่าให้พ่อแม่พี่น้องและภรรยาของทหาร400,000 คนในนครหานตานได้ฟังอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมและผลลัพธ์ก็เป็นไปตามที่เทพเจ้ามัจจุราชคำนวณไว้ทุกประการครับเมื่อเด็กหนุ่ม240 คนเดินทางกลับไปถึงนครหานตานและเล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมทั้งหมดให้ชาวเมืองฟังนครหานตานทั้งเมืองก็ตกอยู่ในสภาวะช็อกและพังทลายอย่างสมบูรณ์แบบท่านผู้ฟังลองจินตนาการถึงเมืองหลวงที่ทุกหลังคาเรือนทุกบ้านทุกครอบครัวต้องสูญเสียพ่อสามีลูกชายหรือพี่ชายไปพร้อมๆกันในวันเดียวไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีคนตายถนนทุกสายในนครหานตาลเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดใจของสตรีและคนชราเสียงร่ำไห้ดังก้องไปทั่วแผ่นดินแคว้นเจ้าประชาชนทุกคนพร้อมใจกันสวมชุดไว้ทุกสีขาวนครหานตาลกลายเป็นเมืองแห่งผ้าขาวและคราบน้ำตาความโศกเศร้าและความสิ้นหวังที่หนักหน่วงนี้ได้สูบเอาพลังชีวิตพลังใจและวิญญาณการต่อสู้ของแคว้นเจ้าไปจนหมดสิ้นแคว้นเจ้าที่เคยยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีทหารม้าที่แข็งแกร่งที่สุดบัดนี้สูญเสียกำลังพลชายชะกันไปจนแทบไม่เหลือคนทำนาหรือถือดาบอีกต่อไปแคว้นเจ้าตกต่ำลงกลายเป็นแคว้นที่อ่อนแอที่สุดและไม่มีวันที่จะฟื้นตัวกลับมาเป็นมหาอำนาจได้อีกเลยในประวัติศาสตร์ยุคจ้านกัวส่วนไปฉีชัยชนะอันหฤโหดในครั้งนี้ทำให้เขาได้รับการขนานนามจากผู้คนทั้ง7แคว้นว่าเหรินถูซึ่งแปลว่ามนุษย์มัจจุราชหรือคนเชือดคนชื่อของไปฉีกลายเป็นคำสาปที่แม้แต่เด็กร้องไห้ในยามวิกาลหากได้ยินชื่อนี้ก็ยังต้องหยุดร้องด้วยความหวาดกลัวจบลงไปแล้วครับสำหรับโศกนาฏกรรมฉางผิงสงครามที่นองเลือดและหฤโหดที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ยุคจ้านกัวท่านผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกขนลุกและหดหู่ไปกับความโหดร้ายของสงครามเหมือนกับผมไหมครับนี่คือบทสรุปที่เจ็บปวดที่สุด
เมื่อความจองหองและทฤษฎีบนแผ่นกระดาษของเจ้าข้อต้องมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอันเลือดเย็นของไปายฉี่ชีวิตคน 400,000 คนต้องกลายเป็นเหยื่อสังเวยความผิดพลาดทางการเมืองและการทหารในพาร์ทหน้าซึ่งเป็นเฟส 2 Exclusive Analysis เราจะมาถอดรหัสและวิเคราะห์กันอย่างลึกซึ้งครับว่าทำไมคนฉลาดหลักแหลมอย่างเจ้าข้อถึงได้นำพากองทัพไปสู่ความตายบทเรียนเรื่องการบริหารคนเก่งแต่ในทฤษฎีให้แง่คิดอะไรกับองค์กรและธุรกิจในยุคปัจจุบันบ้างและแท็กติกการปิดล้อมของไปายฉี่ซ่อนเคล็ดลับอะไรในทางยุทธศาสตร์มาร่วมคอมเมนต์แสดงความรู้สึกของท่านต่อสมรภูมิฉางผิงกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับและอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมหากาพย์เรียดก๊กด้วยนะครับเตรียมพบกับบทวิเคราะห์ที่เข้มข้นที่สุดในพาร์ทถัดไปครับท่านผู้ฟังครับ เราได้เดินทางผ่านห้วงเวลาที่มืดมิดและหดหู่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ยุคจ้านก่อกันมาแล้วกลิ่นคาวเลือดและเสียงร้องโหยหวนของชายชะกัน 400,000 คนในหุบเขาฉางผิงคงจะยังคงดังก้องอยู่ในความรู้สึกของใครหลายคนโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องราวของคนดีสู้กับคนเลวแต่มันคือผลลัพธ์ของความผิดพลาดเชิงระบบการตัดสินใจที่ไร้สติและความโหดเหี้ยมของยุทธศาสตร์ที่ถูกคำนวณมาอย่างเลือดเย็นในเฟสของ Exclusive Analysis วันนี้ผมขอให้ท่านผู้ฟังสูดลมหายใจลึกๆวางความโศกเศร้าทิ้งไว้เบื้องหลังแล้วสวมหมวกของผู้บริหารระดับสูงนักยุทธศาสตร์และผู้จัดการฝ่ายทรัพยากรบุคคล HR เพื่อมาถอดรหัสความล้มเหลวของแคว้นเจ้าและความอัจฉริยะที่อำมหิตของแคว้นฉินเราจะมาเจาะลึกกันครับว่าโศกนาฏกรรมที่ฆ่าชีวิตคนเกือบครึ่งล้านนี้ได้ฝากบทเรียนราคาแพงอะไรไว้ให้กับโลกของการบริหารธุรกิจและจิตวิทยาองค์กรในยุคปัจจุบันบ้าง 1. ปรากฏการณ์แม่ทัพบนแผ่นกระดาษ The Paper General Phenomenon ความเสี่ยงของคนเก่งทฤษฎีแต่ไร้ประสบการณ์บทเรียนแรกและเป็นบทเรียนที่คลาสสิกที่สุดจากสมรภูมิฉางผิงคือเรื่องราวของเจ้าข้อครับในโลกขององค์กรธุรกิจและการทำงานยุคปัจจุบันเรามักจะได้พบเจอกับเจ้าข้อแห่งยุคดิจิทัลอยู่บ่อยครั้งพวกเขาคือคนหนุ่มสาวไฟแรงที่อาจจะเพิ่งเรียนจบ MBA จากสถาบันชื่อดังหรือเป็นที่ปรึกษาคอนซัลเทนต์ที่มีโปรไฟล์หรูหราพวกเขาสามารถทำสไลด์นำเสนอ PowerPoint ได้อย่างสวยงามสามารถใช้ศัพท์เทคนิคทางธุรกิจ Buzzwords มาอธิบายกลยุทธ์ได้อย่างฉะฉานและเมื่อต้องอยู่ในห้องประชุมพวกเขาสามารถโต้วาทีเอาชนะคนทำงานรุ่นเก่าได้อย่างราบคาบราวกับเจ้าข้อที่โต้วาทีชนะบิดาของตนนั่นเองแต่ท่านผู้ฟังครับการอธิบายกลยุทธ์กับการลงมือปฏิบัติจริงในสภาวะวิกฤตมันเป็นทักษะที่ใช้สมองคนละส่วนกันอย่างสิ้นเชิงความผิดพลาดของเจ้าข้อไม่ใช่การที่เขาไม่เก่งตำราแต่คือการที่เขาเป็นเหยื่อของ Dunning-Kruger Effect หรือภาวะที่คนมีความรู้เพียงผิวเผินแต่มั่นใจในตัวเองสูงเกินจริงเขาท่องจำตำราของซุนวูที่ว่าด้วยการโจมตีรวดเร็วดุจสายฟ้าแต่เขาไม่เคยสัมผัสกับความจริงของสงครามไม่เคยรู้ว่าเวลาที่ทหารตกใจกลัวจนเสียขวัญ นั้นเป็นอย่างไรไม่เคยบริหารระบบโลจิสติกการส่งเสบียงให้คน 400,000 คนและที่สำคัญที่สุดเขาไม่เคยเรียนรู้วิธีการเป็นผู้นำที่ซื้อใจคนท่านผู้ฟังจำที่มารดาของเจ้าข้อเปรียบเทียบเขากับบิดาได้ไหมครับเจ้าเชอบิดากินข้าวหม้อเดียวกับทหารแบ่งปันความมั่งคั่งให้ลูกน้องนี่คือ leadership ภาวะผู้นำที่แท้จริงเมื่อถึงคราววิกฤตลูกน้องย่อมพร้อมตายถวายหัวให้แต่เจ้าข้อกลับเย่อหยิ่งมองทหารเป็นแค่เบี้ยบนกระดานและเอาเงินไปกว้านซื้อที่ดินนี่คือตัวอย่างของผู้บริหารที่ management by spreadsheet บริหารงานผ่านตัวเลขบนจอโดยขาด empathy ความเห็นอกเห็นใจในโลกธุรกิจ
หาก CEO หลงไหลในวาทศิลป์ของคนเก่งทฤษฎีแล้วมอบอำนาจป้ายอายสิทธิ์ให้พวกเขาไปคุมโปรเจกต์ใหญ่ที่มีชีวิตของพนักงานเป็นเดิมพันโดยไม่ให้พวกเขาได้ผ่านการทดสอบหน้างานจริงเสียก่อนผลลัพธ์ก็คงไม่ต่างจากกองทัพเจ้าที่ถูกนำไปละลายทิ้งในช่องเขาปิเหล่ครับตำราและทฤษฎีนั้นสำคัญแต่มันไม่สามารถใช้แทนประสบการณ์และสัญชาตญาณที่ได้มาจากการอาบน้ำร้อนน้ำเย็นได้เลย 2. เมื่อ CEO หลงทางด้วยทางลัดและอคติลำเอียง confirmation bias ประเด็นที่สองที่เราต้องนำมาผ่าตัดกันคือความผิดพลาดของผู้นำสูงสุดกษัตริย์เจ้าเซี่ยวเฉิงหวังครับหากเรามองในมุมมองของนักลงทุนหรือ CEO กษัตริย์เจ้าทรงกำลังเผชิญกับปัญหาเบิร์นเรทอัตราการเผาผลาญเงินทุนที่สูงลิ่วกองทัพนับแสนนายไปติดลมอยู่ที่ฉางผิงถึง3 ปีโดยไม่มีทีท่าว่าจะชนะเสบียงอาหาร cash flow กำลังจะหมดประเทศความเครียดและความกดดันจากผู้ถือหุ้นประชาชนและขุนนางทำให้พระองค์ต้องการ Silver Bullet หรือกระสุนเงินที่จะมาแก้ปัญหาทุกอย่างให้จบลงในพริบตาและเมื่อคนเรากำลังสิ้นหวังและต้องการทางลัดสมองของเราจะเปิดรับอคติลำเอียงเพื่อยืนยันความคิดตนเอง confirmation bias อย่างรุนแรงครับเหรียญผัวแม่ทัพเท่าคือตัวแทนของกลยุทธ์ตั้งรับและอดทนซึ่งในโลกธุรกิจมันคือการค่อยๆสร้างรากฐานการทำ R&D หรือการค่อยๆแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดแบบไม่หวือหวามันเป็นกลยุทธ์ที่น่าเบื่อไม่สะใจและต้องใช้เวลาในขณะที่ข่าวลือเรื่องเจ้าข้อที่ฟ้านซุยกุนซือแคว้นฉินแอบปล่อยเข้ามามันคือภาพฝันของการเติบโตแบบก้าวกระโดด growth hack ที่สัญญาว่าจะบุกทะลวงและคว้าชัยชนะมาให้ในพริบตาฟ้านซุยใช้ศิลปะแห่งการปล่อยข่าวลือ corporate espionage โจมตีจุดอ่อนทางจิตวิทยาของกษัตริย์เจ้าได้อย่างแม่นยำกษัตริย์เจ้าเลือกที่จะปลดผู้บริหารสายปฏิบัติการ COO ที่มั่นคงอย่างเหลียนผัวทิ้งเพียงเพราะเขารู้สึกเบื่อหน่ายแล้วหันไปจ้างนักขายฝันอย่างเจ้าข้อมาแทนโดยไม่ฟังคำทัดทานของบอร์ดบริหารคนอื่นๆหลินเซียงหรูหรือแม้มารดาของเจ้าข้อเองนี่คือบทเรียนเตือนใจผู้นำองค์กรระดับสูงทุกคนครับในยามวิกฤตอย่าปล่อยให้ความใจร้อนและภาพฝันอันสวยหรูมาบดบังสายตาแห่งความเป็นจริงการปรับเปลี่ยนผู้นำองค์กรกลางสมรภูมิเพียงเพราะต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วทันใจมักจะนำไปสู่ความหายนะที่ประเมินค่าไม่ได้เสมอ 3. ตัดเส้นเลือดใหญ่การทำลายซัพพลายเชนและพลิกจุดแข็งให้เป็นจุดอ่อนข้ามามองที่ฝั่งของผู้ชนะอย่างไปฉี่เทพเจ้าแห่งสงครามกันบ้างครับหากเราวิเคราะห์แทคติกของไปฉี่ที่หุบเขาฉางผิงเราจะพบความอัจฉริยะในการบริหารกลยุทธ์สงคราม strategic management ที่เหนือชั้นมากเจ้าข้อนำกองทัพ 400,000 นายบุกตะลุยเข้ามาหากไปฉี่สั่งให้กองทัพฉินเข้าปะทะตรงๆแบบเอาช้างชนช้างต่อให้ทหารฉินจะเก่งกาจแค่ไหนก็ต้องสูญเสียกำลังพลไปอย่างมหาศาลแน่นอนแต่ยอดกุนซือจะไม่โจมตีที่จุดแข็งของศัตรูครับแต่จะโจมตีที่ระบบหล่อเลี้ยงของศัตรูแทนไปฉีใช้กลยุทธ์แกล้งถอยเพื่อล่อให้เจ้าข้อที่กำลังฮึกเหิมทิ้งฐานที่มั่นและถลำลึกเข้ามาในโซนสังหาร Kill Zone จากนั้นสิ่งที่ไปฉีทำไม่ใช่การพุ่งเป้าไปที่ทหาร 400,000 นายแต่เขาส่งทหารหน่วยกล้าตายเพียง 5,000 นายไปบุกยึดและตัดขาดเส้นทางลำเลียงเสบียงทิ้งเสียในโลกธุรกิจนี่คือกลยุทธ์การแข่งขันที่เฉียบขาดที่สุดครับหากคู่แข่งของคุณเป็นบริษัทขนาดใหญ่ยักษ์มีพนักงานมหาศาลเหมือนทัพเจ้า 400,000 คนจุดแข็งของพวกเขาคือขนาดที่ใหญ่โตแต่จุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดก็คือขนาดที่ใหญ่โตนั่นแหละครับเพราะยิ่งองค์กรใหญ่ยิ่งมีค่าใช้จ่ายคงที่ Fixed Cost หรือปากท้องที่ต้องเลี้ยงดูมากหากคุณสามารถใช้กลยุทธ์ไปตัด Supply Chain ของคู่แข่งไปแย่งชิงวัตถุดิบหลักตัดช่องทางการจัดจำหน่ายหรือทำให้กระแสเงินสดของพวกเขาหยุดชะงักองค์กรที่ใหญ่โตนั้นจะทรุดตัวลงด้วยน้ำหนักของตัวมันเองไปฉีกขังคน 400,000 คนไว้โดยไม่ต้องเปลืองลูกธนูแม้แต่ดอกเดียว
ปล่อยให้ความหิวโหยและต้นทุนที่มหาศาลบดขยี้กองทัพเจ้าจากภายในนี่คือการใช้สติปัญญาเอาชนะกำลังคนอย่างแท้จริงครับ 4. Extreme Risk Management การบริหารความเสี่ยงขั้นสุดกู่และการทำลายแบรนด์อย่างถาวรและเราก็มาถึงประเด็นที่หนักอึ้งและถกเถียงกันมานับพันปีการตัดสินใจสั่งฝังทั้งเป็นเฉลยศึก 400,000 คนของไปฉี่หากมองในมุมมองของมนุษยธรรมนี่คืออาชญากรรมสงครามที่เลวร้ายที่สุดแต่หากเราบังคับตัวเองให้มองผ่านเลนส์ของการบริหารความเสี่ยงขั้นสุดกู่ Extreme Risk Management ในบริบทของยุคสงครามล้างผลาญตรรกะของไปฉี่นั้นเย็นชาและไร้ช่องโหว่ครับไปฉี่ประเมินทรัพยากร Resource Allocation และพบว่าแคว้นฉินไม่มีต้นทุนเสบียงมากพอที่จะแบกรับภาระคน 400,000 คนนี้ได้หากเก็บไว้ทัพฉินเองที่จะอดตายประการต่อมาเขาประเมินความเสี่ยงด้านความมั่นคง Security Risk คน 400,000 คนที่เต็มไปด้วยความแค้นหากนำกลับประเทศย่อมกลายเป็นมะเร็งร้ายที่บ่อนทำลายแคว้นฉินจากภายในหรือหากปล่อยกลับแคว้นเจ้าพวกเขาก็จะกลับมาถืออาวุธฟาดฟันแคว้นฉินอีกในอนาคตดังนั้นในสมการที่โหดร้ายของยุคจ้านกัวทางเลือกที่ปิดความเสี่ยงได้ 100% คือการล้างบางให้สิ้นซากครับแต่ความอัจฉริยะที่เลือดเย็นที่สุดของไปฉี่ไม่ใช่การฆ่าคน 400,000 คนแต่คือการจงใจปล่อยเด็กหนุ่ม 240 คนให้รอดชีวิตกลับไปต่างหากในมุมมองของการทำ PR Public Relation หรือ Marketing นี่คือการทำ Viral Marketing Campaign ที่จงใจสร้างผลกระทบทางลบ Negative Impact ที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ครับไปฉี่ต้องการทำลายแบรนด์ Sentiment หรือขวัญกำลังใจของแคว้นเจ้าอย่างถาวรการส่งคน 240 คนกลับไปเล่าเรื่องราวความสยดสยองของการถูกฝังทั้งเป็นมันสร้างบาดแผลทางจิตวิทยามวลชน Mass Trauma ให้กับชาวเจ้าทั้งแผ่นดินทำให้ประชาชนแคว้นเจ้าสูญสิ้นวิญญาณแห่งการต่อสู้แตกสลายจากภายในและฝังความหวาดกลัวคำว่าแคว้นฉินและไปฉี่ลงไปใน DNA ของศัตรูนี่คือการชนะสงครามในระดับจิตวิญญาณที่รุนแรงยิ่งกว่าการตีเมืองหานตาลให้แตกเสียอีกโศกนาฏกรรมฉางผิงคือกรณีศึกษาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการปะทะกันระหว่างทฤษฎีและความเป็นจริงมันเตือนใจให้พวกเราทุกคนรู้ว่าในการทำงานและการใช้ชีวิตการท่องจำทฤษฎีได้ครบทุกข้อไม่ได้การันตีความสำเร็จเสมอไปผู้นำที่แท้จริงต้องรู้จักประยุกต์ใช้ความรู้ต้องมีวุฒิภาวะทางอารมณ์และต้องประเมินสถานการณ์บนรากฐานของความจริงเสมอในขณะเดียวกันมันก็ชี้ให้เห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวเมื่ออำนาจเบ็ดเสร็จตกอยู่ในมือของผู้ที่ไร้ซึ่งความเมตตาความสำเร็จของแคว้นฉินถูกสร้างขึ้นบนซากศพและน้ำตาของเพื่อนมนุษย์ซึ่งท้ายที่สุดแล้ววิบากกรรมของการนองเลือดเหล่านี้ก็จะย้อนกลับมาทวงคืนในหน้าประวัติศาสตร์ยุคหลังๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นกันครับสำหรับมหากาพย์เลียดก๊ก EP นี้ก็ต้องขอจบลงด้วยความลึกซึ้งและหนักอึ้งเพียงเท่านี้ครับท่านผู้ฟังได้เรียนรู้ข้อคิดอะไรจากการพินาศของกองทัพเจ้าบ้างและท่านคิดว่าการตัดสินใจของไปฉี่นั้นในยุคสงครามถือเป็นความจำเป็นหรือเป็นเพียงความอำมหิตวิปริตมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์รายการมหากาพย์เลียดก๊กเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับใน EP หน้าเมื่อแคว้นเจ้าสูญสิ้นชายชะกันไป 400,000 คนนครหานตาลจะต้านทานทัพม้าเหล็กของแคว้นฉินที่จะบุกมาเหยียบย่ำเมืองหลวงได้อย่างไรใครจะเป็นวีรบุรุษขี่ม้าขาวมากอบกู้แผ่นดินที่กำลังจะล่มสลายเตรียมพบกับภาคต่อของมหากาพย์แห่งไฟสงครามได้ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ